สวัสดีค่ะกันดานะคะสวัสดีครับผมอองชาแนลนะครับวันนี้พวกเรามีอะไรมาอัปเดตติดตามกันได้เลยครับค่ะทุกท่านคะก็คุณครูกุญญนันท์นะคะยืนประโคนคุณครูกล้วยค่ะตอนนี้ก็สังกัดอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะออนแอร์ที่นี่ก็ฝนตกบ้างนะคะช่วงนี้ก็อากาศเย็นขึ้นนิดหน่อยนะคะแต่ก็ต้องดูแลสุขภาพกันนะคะคิดว่าทุกพื้นที่น่าจะมีส่วนของการฝนตกนะคะก็เป็นโอกาสดีนะคะที่เราจะได้เริ่มทำนะเกษตรกรของเราและที่สำคัญนะคะอาชีพที่เป็นการขึ้นนะคะในจุดของนะคะแมปพายของเรานี่ก็จะทำให้เราได้มีโอกาสสร้างอาชีพของเราด้วยนะคะวันนี้เหมือนที่ท่านศิขวัตรได้แจ้งไปนะคะการปรับเปลี่ยนผ่านในเรื่องของกระบวนการเศรษฐกิจโลกของเราก็จะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะในช่วงนี้นะเราทุกท่านก็ได้เตรียมในแต่ละจุดหน้างานของเราให้เกิดในเรื่องของการขยายการใช้ระบบของเรานะคะค่ะทุกท่านคะจากนี้ไปนะคะคุณครูก้อยก็ขออนุญาตนะคะได้เรียนแจ้งวิทยากรที่จะให้ความรู้นะคะในวันนี้ค่ะก็เรียนท่านผู้พันโกศลสอนพานิชรองทูต GCV แห่งประเทศไทยว่าที่นายกสมาคมพายแห่งประเทศไทยนะคะและช่วงโต๊ะเสวนากับท่านอาจารย์ปรางทองโคตรโยธารองทูต GCV ภาคตะวันออกนะคะแขกร่วมโต๊ะของเราวันนี้ก็นำโดยท่านอาจารย์สมพรสอนศรีนะคะที่ปรึกษา GCV ฝ่ายการศึกษาทูต GCV ภาคตะวันออกนะคะแล้วก็คุณศรีประคองทองอ่อนค่ะรองทูต GCV ภาคตะวันออกประธานทูต GCV จังหวัดชลบุรีคุณนาราศรีรัตน์นะคะเลขานุการทูต GCV ภาคตะวันออกและคุณนิษฐาพรหมนพประธานทูต GCV จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งแต่ละท่านก็อาจจะมีเวลาในการบรรยายท่านละ20นาทีนะคะก็ด้วยความเคารพจากนี้ไปจนถึงเวลา21นาฬิกาค่ะเราก็จะได้รับฟังนะคะโค้ชครูของเราที่จะให้ความรู้ของเราในวันนี้อย่างเต็มอิ่มเลยนะคะจากนี้ไปค่ะทุกท่านคะคุณครูก็ขออนุญาตเชิญนะคะโค้ชครูของเราท่านแรกที่จะมาแบ่งปันให้นะคะการอัปเดตพายของเราวันนี้ก็คือท่านผู้พันโกศลสอนพานิชรองทูต GCV แห่งประเทศไทยว่าที่นายกสมาคมพายแห่งประเทศไทยเรียนเชิญท่านค่ะก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการผมเองครับพันตรีโกศลสอนพานิชครับรอง GCV ประเทศไทยแปลว่าที่นายกสมาคมพายเน็ตเวิร์กประเทศไทยอีกตำแหน่งหนึ่งขณะนี้ออนแอร์อยู่ที่อำเภอบางขันนครศรีธรรมราชภาคใต้บ้านเราวันนี้ตรงกับวันที่11วันจันทร์นะครับพฤษภาคม2569เกือบจากกลางปีของ69อีกแล้วนะแป๊บๆนะปีใหม่แบบมาไม่กี่เพลาตอนนี้ก็จะเข้าครึ่งปีแล้วเดือนนี้เดือน5เดือน6เลยนะครับผลถ้าเป็นเดือนไทยก็เดือน6แล้วปลายจะเข้าเดือน7แล้วพระก็เริ่มบวชจะเข้าพรรษากันไม่กี่วันเห็นไหมครับทุกพื้นที่ช่วงนี้เริ่มมีฝนเริ่มมีมรสุมโดยเฉพาะภาคใต้ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะจากที่แล้งติดต่อกันมาประมาณ 6-7 เดือนผมปลูกกาแฟตายไปหลายต้นแต่ดีนะครับที่ปลูกก่อนตอนนั้นผลมาถือว่ารอดมากกว่าตายแต่กาแฟเป็นพืชทนแล้งนะลดจนไม่มีน้ำลดเลยครับลดจนบ่อแห้งก็แสดงว่ามันแล้งจริงๆนะขนาดว่าปากใต้เนี่ยคุณลงไปนิดเดียวก็เจอน้ำแล้วแต่น้ำในบ่อเนี่ยแห้งหมดเลยก็แสดงว่ามันแล้งจัดจริงๆแต่ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับฝนเริ่มมาแล้วครับวันนี้จะมีเรื่องมาพูดคุยกับพี่น้องสมาชิกหุ้นส่วนพายประมาณ 2-3 เรื่องนะครับใช้เวลาตรงนี้ไม่เยอะเพราะจะมีการเสวนาในส่วนของภาคตะวันออกน่าจะมีเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพายเราโดยเฉพาะพายภาคตะวันออกอยู่พอสมควรโดยเฉพาะถ้าจะปังทองนะครับเป็นพิธีกรหลักและก็ท่านอาจารย์สมบัติถอนศรีจะมานำทีมของภาคตะวันออกเข้ามาเสวนาในเรื่องการเตรียมการพูดคุยหรือแนวทางการจัดการต่างๆของภาคตะวันออกอย่างเป็นรูปลักษณะอย่างชัดเจนในวันนี้นะครับครับเรื่องแรกที่จะคุยเอาเป็นว่าภาพนี้นะครับมันชัดขึ้นมาทุกวันผมเคยพูดเกี่ยวกับกฎหมายตัวหนึ่งที่เป็นกฎหมายที่
ยื้อกันไปยื้อกันมาระหว่างเงินเฟียสหรือเจ้าสัวต่างๆที่เป็นนายธนาคารกับพวกที่เล่นเหรียญเป็นเจ้าของกระดานเทรดหรือเจ้าของเหรียญโดยเฉพาะคริปโตหรือ stable coin ก็คือกฎหมาย Clarity Act ตอนนี้ความชัดเจนมีมากขึ้นมาเรื่อยๆนะโดยเฉพาะวันนี้ที่เข้าไปดูข่าวสารนะครับคณะกรรมการการธนาคารของวุฒิสภาโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกานะครับได้กำหนดวันที่จะโหวตลงคะแนนในวันที่ 14 ที่ถึงนี้ตอนเวลา 10:30 นาทีของประเทศสหรัฐก็แสดงว่านะครับกฎหมายตัวนี้น่าจะนะครับน่าจะถึงมือในปลายเดือนพฤษภาคมนี้อย่างแน่นอนเพื่อให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ลงนามเพื่อนำมาใช้ให้ทันภายในเดือนมิถุนายนซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับพายของเราแต่พวกนั้นเริ่มที่จะมีการอัปเกรดในส่วนของโปรโตคอลต่างๆเกือบจะครบจนถึง V26 นะซึ่งตอนนี้ครับ V23 เริ่มทำงานแล้วตั้งแต่วันที่ 11 คือวันนี้นะวันแรก 11 12 13 14 15ต้องอัปเดตเวอร์ชัน23หรือโปรโตคอล23เสร็จภายในไม่เกินวันที่15พฤษภาคมนี้ถ้าหลังจากนั้นไปอาจจะนะครับไม่ทันเหตุการณ์และโปรแกรมต่างอาจจะล้มเหลวได้อันนี้ทางคอทีมเขาเตือนมาเลยนะครับว่าต้องรีบอัปเกรดฉะนั้นโปรโตคอล23นี้มีข้อมูลมากครับเพราะมันต้องก้าวกระโดดไปเชื่อมต่อกับกระดานเทรดกับองค์กรต่างๆที่เป็นการเปิดประตูแรกของพายเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกใบนี้ทั้งหมดฉะนั้นข้อมูลคงต้องใช้เวลาในการอัปเดตพอสมควรเห็นว่าครั้งหนึ่งนะครับน่าจะมา 5-6 ชั่วโมงแล้วที่สำคัญคือต้องขึ้นอยู่กับฮาร์ดแวร์ขึ้นอยู่กับฮาร์ดดิสก์ของโปรโตคอลไม่ใช่ดิของคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นด้วยว่าสามารถรองรับข้อมูลมากพอหรือเปล่าฉะนั้นฝากทุกท่านนะครับที่มีโน้ตอยู่ในมือรีบนะครับรีบทำและศึกษาให้ดีเพราะว่าจากโปรโตคอลที่เริ่มตั้งแต่ต้นตั้งแต่18 19 20 21จนถึง 22.1 และตอนนี้เริ่มที่จะไปสู่โปรโตคอล23เนี่ยไล่เข้ามานะครับข้อมูลมากและสุดท้ายจุดนี้คือจุดช่วงต่อหลักเลย23กับ24เนี่ยจะเป็นประตูนะครับก้าวข้ามไปอีกระดับหนึ่งของการเชื่อมต่อของโลกภายนอกพูดอย่างนั้นดีกว่านะครับจากระบบปิดของพายจะสู่โลกภายนอกเพราะพายใช้เครือข่ายสเตลล่าในการทำงานมันเป็นการเชื่อมต่อระหว่างบล็อกเชนต่อบล็อกเชนแต่บล็อกเชนของพายเนี่ยวิวัฒนาการโดยใช้ต้นตอของสเตลล่าเป็นแม่แบบพายเอามาต่อยอดสิ่งต่างๆนี้ครับมันเลยต้องไปทำความรู้จักกันอันนี้ลึกไปนิดหนึ่งนะครับแต่ผมไม่เข้าใจหรอกในส่วนของวิธีการแต่พอรู้ว่านี่คือการเชื่อมต่อครั้งแรกฉะนั้นถ้าคุณเชื่อมต่อครั้งแรกแบบไม่สนิทหรือหลวมๆต่อไปมันก็การเชื่อมต่ออาจจะเกิดการลักลั่นเชื่อมบ้างไม่เชื่อมบ้างนะนี่คือความเข้าใจของผมนะครับฉะนั้นสิ่งต่างนี้จึงบอกว่าผู้ที่มีโน้ตอยู่ในมือต้องรีบศึกษาต้องรีบศึกษาและเรียนรู้เพราะจะมีอีกหลายวันนะครับ11 12 13 14 15ประมาณ 5-6 วันช่วงนี้ต้องใช้เวลาเยอะหน่อยวันต้องจัดสรรเวลานะครับในการรันเพราะถ้าไม่รันตอนนี้เกิน15พฤษภาคมไปเนี่ยโอกาสที่จะไปรันตอนนั้นไม่ทันเพราะมันจะอัปเดตไปเป็นเวอร์ชัน24 25 26นะครับภายในไม่เกินมิถุนายนซึ่งสอดรับกับกฎหมาย Clarity Act ที่จะประกาศใช้
ไม่น่าจะเกินเดือนพฤษภานี้ตามภาพข่าวนะครับ ซึ่งกฎหมาย Clarity Act เนี่ยมีการยื้อกันมานานมากๆนะครับทะเลาะกันเพราะอะไรครับแบ่งสรรปันส่วนกันไม่ลงตัวนะด้วยเหตุของปัจจัยในเรื่องของค่าตอบแทนนะถ้าพูดง่ายๆภาษาไทยนะค่าตอบแทนซึ่งยังตกลงกันไม่ได้ว่าแบงก์จะยอมหรือไม่ยอมนะทางแบงก์ก็ไม่ยอมนะทางในส่วนของคริปโตก็ไม่ยอมอันนี้แหละครับเลยทำให้เกิดการต่อรองกันมาแต่ตอนนี้คาดว่าคณะกรรมการการธนาคารของวุฒิสภาเนี่ยเขาได้พูดคุยและก็หารือกันอย่างเต็มที่ว่าถ้าขืนปล่อยฝักละเลยไปนานๆเข้ามันจะมีปัญหากับคริปโตและเหรียญในโลกนี้อย่างแน่นอนครับนั่นคือสิ่งที่สหรัฐเขาเร่งรีบและที่สำคัญกว่านั้นคือสหรัฐเขาต้องการจะเป็นมือหนึ่งหรือประเทศต้นแบบของการปกครองในเหรียญคริปโตทั้งหมดเห็นว่าขอเป็น2 เท่านะเมื่อก่อนเนี่ยศึกษาแค่เท่าเดียวแต่ตอนนี้จะขอมีคริปโตไว้2 เท่าของทั้งโลกก็แสดงว่าเขาเอาจริงนั่นคือเรื่องแรกนะครับที่มันจะมีผลสืบเนื่องกับภายของเราอย่างชัดเจนนี่แหละครับสิ่งต่างๆนี่ครับเราต้องติดตามข่าวสารเพราะอะไรครับมันมีผลกับเราถ้าเราไม่ก้าวทันนะเราจะตกโลกตกขอบโลกไปเลยนะนั่นคือเรื่องแรกที่ผมจะมาพูดคุยกับพวกเราวันนี้เรื่องที่2ครับที่อยากจะบอกกล่าวก็คือเรื่องของการเทรดวันนี้จากที่ผมซื้อเหรียญให้กับทีมงานที่เขามาฝากซื้อเหรียญพายนะครับไม่เคยมีวันไหนที่กระดานเม็กซี่เกิดการระงับการโอนเหรียญแต่วันนี้แปลกช่วงสักประมาณ 16 นาฬิกาเป็นต้นมาไม่สามารถโอนเหรียญได้มาเขาบอกว่าขอระงับการโอนเนื่องจากปรับปรุงกระเป๋าผมก็แปลกใจประมาณเกือบ2 ปีเลยนะครับที่ผมซื้อเหรียญตัวนี้ให้กับทีมงานตั้งแต่นู่นเลยครับตั้งแต่สมัยเริ่มจัดงานตั้งแต่วันที่18 เดือนไหนเดือนกันยาหรือเปล่าของปี68ก่อนหน้านั้นอีกนะครับซื้อมาไม่มีการที่ว่าโอนไม่ได้ซื้อไม่ได้ตอนนี้ซื้อได้ครับแต่โอนไม่ได้ก็แสดงว่าน่าจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทางแม็กซี่เขาต้องปรับปรุงเพื่อรองรับรองรับอะไรครับรองรับในส่วนของเวอร์ชั่นที่เริ่มอัปเดตอันนี้เพราะมันเชื่อมต่อและมันต่อเนื่องและมันต้องมาล้อกันอันนี้ผมเข้าใจเองนะครับอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ความเข้าใจน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะตอนนี้เวอร์ชันต่างเริ่มอัปเดตตัวเองมันทันสมัยขึ้นก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงระบบต่างๆให้สอดรับกันกับการอัปเดตของเวอร์ชันต่างๆที่มันอัปเดตตัวเองขึ้นไปนะมีหลายคนนะครับตอนนี้ที่มาค้างอยู่ในกระเป๋าผมโอนตังมาแล้วยังซื้อไม่ได้แต่ว่าคงไม่นานนะครับนะเพราะเขาบอกแล้วว่าหลังจากที่อัปเดตกระเป๋าเรียบร้อยแล้วจะแจ้งมาทางอีเมลว่าให้ทำการโอนเหรียญได้ต่อไปนี่คือแสดงว่ากระดานเทรดต่างๆเขาก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอัปเดตตัวเองเพื่อให้รองรับกับเวอร์ชันที่พัฒนาขึ้นนะจากเวอร์ชันต่างๆที่ต่ำๆสูงขึ้นเพราะถ้าไม่งั้นระบบต่างๆมันจะไม่ล้อกันเนาะอันนี้พูดภาษาชาวบ้านนะครับนี่คือความก้าวหน้าของระบบต่างๆนะและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเรื่องของตอนนี้นะครับมีการพูดคุยเริ่มที่จะมีปัญหาการพูดคุยเกี่ยวกับเหรียญอีกแล้วนะครับโจมตีกันไปโจมตีกันมาอีกแล้วซึ่งผมอ่านดูแล้วนะครับมีมาตลอดนะมีมานานแล้วด้วยก็ยังกัดไม่ปล่อยนะครับนะยังวัวกันไปวัวกันมาของฉันใช่ของคุณไม่ใช่ของฉันแท้ของคุณไม่แท้ GTV ไม่ได้เรื่อง GTV ไม่ใช่ราคานี้มากเกินไปมันทำให้เราไขว้เขวผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าราคา GCV เนี่ยผมเคยพูดก่อนหน้านี้หลายครั้งว่าผมไม่ได้ต้องการหรอกครับ
ให้มาเต็มแม็กไอ้314-159ไม่ใช่สาระสำคัญแต่ให้มาเถอะมันสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขไปตามสถานการณ์ได้แต่มันต้องมาเพราะอะไรครับเพราะตอนเนี้ยภายทั้งโลกคนที่ขุดเนี่ยระยะทางเขาเรียกว่ามันนานเกินนานจนเกิดความล้าพอล้าปั๊บเนี่ยคนที่เขาไม่มีอะไรจะเสียมันหมดนะนี่พูดจริงๆนะครับหมดลมหายใจต่อแล้วต่ออีกต่อแล้วต่ออีกเนี่ยตรงนี้ครับจะทำให้คนเราเนี่ยเกิดความเบื่อหน่ายและต้องยอมแพ้ปริยายโดยเฉพาะคนที่ไม่อดทนแข็งแรงพอนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนี้ครับอยู่ที่ตัวเราและอยู่ที่ท่านดร.นิครัตน์ว่าท่านจะเห็นตรงนี้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่านะครับตอนนี้มันไคลแม็กซ์อย่างมากแล้วของเกมคือชี้เป็นชี้ตายนะสงครามนี้สงครามครั้งสุดท้ายแล้วถ้าคุณผ่านสงครามนี้ก็คือจบแต่ถ้าผ่านไม่ได้ก็คือตายนะพายก็ตายจะฟรีก็ตายเพราะอะไรครับเพราะคนหมดลมหายใจถ้าภายในปีนี้นะลากยาวอย่าให้เกินปีนี้ถ้าเกินปีนี้จบครับผมทายเลยพายจบเพราะอะไรครับเพราะคนเริ่มเบื่อหน่ายฝ่ายศัตรูจะแข็งข้อขึ้นจะมีกำลังขึ้นและเริ่มที่จะเป็นจริงขึ้นคนก็จะเริ่มเชื่อขึ้นว่าเห็นไหมล่ะเขาพูดดูดีพออยู่มาก็ไม่ทิ้งขว้างกลางทางอันนี้ครับมันจะเข้าทางโจรฉะนั้นผมเลยฟันธงว่าภายในปีนี้แน่นอนมันต้องมาแต่จะมาเท่าไหร่ไม่รู้ขอให้มาเถอะนะมาแล้วยอมรับได้นะคนทุกคนก็เอาเพราะตอนนี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในวิถีของการรักษาตัวรอดต่อลมหายใจครั้งสุดท้ายของแต่ละคนนั่นแหละนะแต่ละคนนี่แผ่วรวยดินทุกคนเหมือนกันหมดไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับทั้งโลกฉะนั้นสิ่งตามนี้ครับให้เราเชื่อมั่นนะครับและเชื่อมั่นไปว่าดร.นิคลัสก็ไม่ได้รวยกว่าเราแกก็เริ่มแผ่วดร.ฟานก็เริ่มแผ่วแต่ตอนเนี้ยเราอึดไงอึดครั้งสุดท้ายเครื่องแรงขึ้นครั้งสุดท้ายเพื่อที่จะให้มันจบฉะนั้นสงครามนี้ผมบอกเลยว่าทุกคนต้องทุ่มแบบสุดกำลังนะมีอะไรใส่ให้หมดครับเพราะต่อจากนี้ไปท่านจะฟื้นท่านจะรอดถ้าตายก็ตายพร้อมกันพูดง่ายนะครับดร.นิโคลัสก็ไม่เหลือนะและที่เข้าลงทุนมาตั้งแต่ปี2003ก็จะไม่ได้อะไรเลยฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านมา23ปีเนี่ยผมว่าคนระดับนั้นนะครับไม่ทำให้เจ๊งแน่นอนผมยังเชื่อตรงนั้นอยู่เพราะถ้าเจ๊งมันเจ๊งไปนานแล้วครับนะและเชื่อว่าบิตคอยน์ที่เป็นกำลังหลักท่านก็น่าจะมีส่วนเอี่ยวตรงนี้อยู่ด้วยแต่ไม่ได้เปิดตัวเท่านั้นเองนะนั่นคือแม่แบบที่ตั้งขึ้นมาแต่มันผิดที่ผิดทางแต่ตอนนี้ท่านมาแก้ตัวกับพายแล้วอยากจะเอาพายตัวเนี้ยมาเป็นสิ่งที่ชูโรงมาเป็นพระเอกเพื่อที่จะช่วยผู้ร้ายช่วยคนดีช่วยคนลำบากให้ฟื้นให้รอดในโลกใบนี้ด้วยพายผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นการลองผิดลองถูกจนมาเกิดพายขึ้นมาเนี่ยผมถือว่า23ปีเนี่ยมันคือชายชะกันที่กำลังมีแรงกำลังสำคัญในการที่จะต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตฉะนั้นนะครับช่วงนี้ท่านต้องรีบแหละเพราะกำลังยังดีแต่ถ้าขืนปล่อยไปอีกนานการบังชาลดลงทุกอย่างก็จะสู้ศัตรูไม่ได้ครับวันนี้คงจะมีเรื่องที่มาพูดคุยกับพวกเราชาวพายประมาณนี้นะครับเพราะว่ายังมีทีมงานที่จะมาเสวนาอีกหลายท่านขอบคุณครับขอคืนไมค์กับคุณครูกล้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะทุกท่านคะกดหัวใจนะคะให้กับท่านผู้พันโกศลสอนพานิชรองทูต GCV แห่งประเทศไทยว่าที่นายกสมาคมพายแห่งประเทศไทยของเราด้วยนะคะขอบพระคุณท่านมากนะคะในการแบ่งปันในวันนี้ค่ะทุกท่านคะค่ะทุกท่านคะจากนี้ไปนะคะก็จะเป็นในช่วงโต๊ะเสวนานะคะวันนี้ก็นำโดยนะคะผู้ที่จะมาร่วมนะคะให้ความรู้แล้วก็มีแขกมาร่วมโต๊ะอย่างอุ่นหนาฝาข้างเลยนะคะในส่วนของภาคตะวันออกของเรานะทุกท่านคะกดหัวใจนะคนละหลายดวงก็ได้นะคะให้กับคณะของโต๊ะเสวนาของเราวันนี้นำโดยท่านอาจารย์ปรางทองโคตรโยธารองทูต GCV ภาคตะวันออกและวันนี้แขกร่วมโต๊ะท่านอาจารย์สมพรสอนศรีที่ปรึกษา GCV ฝ่ายการศึกษาและทูต GCV ภาคตะวันออกนะคะคุณศรีประคองทองอ่อนรองทูต GCV ภาคตะวันออกและประธานทูต GCV จังหวัดชลบุรีคุณนาราศรีรัตน์เลขานุการทูต GCV ภาคตะวันออกและคุณนิษฐาพรหมมานพค่ะประธานทูต GCV จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะกดหัวใจต้อนรับท่านค่ะเรียนเชิญท่านอาจารย์ปรางทองโคตรโยธารองทูต GCV ภาคตะวันออกของเราค่ะเรียนเชิญค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้พันโกศลสอนพาณิชย์ท่านศิขวัตรสมิทธิและท่านอาจารย์บรรจงนะคะอาจารย์บางทองวันนี้ อาจารย์บางทองมาเป็นมวยแทนค่ะ เป็นมวยแทนท่านอาจารย์วานิดาไม่ใช่มวยแทนธรรมดาเนี่ยเป็นมวยวัดด้วย ไม่รู้จะเข้ามุมไหนแหละวันนี้นะคะแต่โชคดีค่ะว่าวันนี้ทีมเสวนาของเรานี่เป็นทีมภาคตะวันออกนะคะท่านสมพรสอนศรีคงจะเมตตานะคะที่จะให้ความรู้ต่างๆกับพวกเราอย่างที่อาจารย์บางทองคาดหวังไว้แล้วนะคะจริงๆแล้วอาจารย์บางทองนี่เป็นรองทูต GCV ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะแล้วก็เป็นรองทูต GCV จังหวัด101ค่ะดิฉันเป็นคนภาคอีสานนะก็จริงๆแล้วชื่อจริงดิฉันนะคะชื่อปุตสรินพัฒน์โคตรโยธาแล้วนามในไลน์เนี่ยเอาชื่อเดิมตั้งแต่สมัยแรกเกิดมาเป็นปรางทองโคตรโยธานะคะก็คือชื่อแรกนี่คือปรางทองโคตรโยธาแหละพออายุมากขึ้นชีวิตมันไม่ดีขึ้นก็เลยไปเปลี่ยนเป็นปุตสรินพัฒน์โคตรโยธาเปลี่ยนแล้วก็โอ้โหเหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยสู้ยังไงก็สู้อย่างนั้นนะคะวันนี้ยินดีมากเลยนะคะที่ได้มาตั้งโต๊ะเสวนากับผู้นำของภาคตะวันออกวันนี้ท่านสมพรสอนศรีนะคะท่านทูต GCV ภาคตะวันออกแล้วก็ท่านเป็นที่ปรึกษาทูตการศึกษาแห่งประเทศไทยของพายไทยแลนด์ของเราท่านนำทีมสาวๆที่มีคุณภาพของภาคตะวันออกมาพบกับพวกเราในวันนี้ก่อนที่เราจะมาเจอกันในช่วงเนี้ยดิฉันก็ได้รู้จักน้องๆนะเรียกว่าน้องๆดีกว่าเพราะแต่ละคนก็คืออายุน้อยๆสาวๆสวยๆกันทั้งนั้นเสียงเพราะด้วยฉะนั้นเมื่อทีมงานของผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศไทยเราบอกว่าหา MC มาภาคละ5 คนดิฉันมองเห็นแล้วค่ะวันนี้ได้คุยกันล่วงหน้าแล้วมองเห็น MC แล้วก็ยินดีที่ครูกล้วยกลับมาอาจารย์บางทองมีแพลนในชีวิตว่าเดือนพฤษภานี้ทั้งเดือนนี้จะขอไม่เป็น MC นะว่าจะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์มานี่แหละแต่ก็มาเป็นเสวนาแทนท่านอาจารย์วนิดาไปก่อนพอดีท่านติดภารกิจจะพักการเป็น MC สักเดือนหนึ่งมีเหตุผลคืออาจารย์จะไปเรียนเกี่ยวกับการใช้ AI ให้ต่อเนื่องนะคะเพราะว่าการเรียนของคนที่มีอายุเนี่ยสมองเราก็ไม่ได้ไบรท์ไม่ได้เก่งเหมือนเด็กคนเก่าเนาะเด็กสมัยใหม่เนาะอาจารย์บางทองก็คุยไว้หลายๆที่ว่าจะไปเรียน AI เพื่อที่จะเอานำมาใช้ในงานต่างๆเพราะยังไง AI ก็เข้ามาแหละช่วงนี้ขอพูดยาวหน่อยนะคะท่านอาจารย์สมพรเพราะว่าเวลาเราเหลือเยอะ เวลาเราเหลือเยอะมากจนกว่าจะถึง3 ทุ่มนี่เกรงว่าการเสวนาของเรามันจะหมดก่อนคือวันนี้มีข่าวหนึ่งอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนที่จะเชิญสาวๆขึ้นมานั่งคุยด้วยมีการบวชหุ่นยนต์ที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะวันนี้เป็นหุ่นยนต์ตัวแรกที่ได้รับการบวชจากพระที่วัดที่เกาหลีใต้แล้วเขาก็สวดมนต์ได้ด้วยนะหุ่นยนต์ตัวเนี้ยสวดมนต์แบบมหานิกายของ
ของเกาหลีใต้เนี่ยค่ะบวชเสร็จมีพระมีพระผู้สวดนะคะ แล้วก็มีสมภารเนาะที่ท่านมาช่วยบวชผู้บวชเสร็จเราก็จะเอาสายรูปประคำคล้องคอนี่คือพระของเกาหลีใต้เห็นไหมคะ เห็นไหมว่าทั้ง AI ทั้งหุ่นยนต์เนี่ยก็จะมาแทนที่มนุษยชาติแล้ว มาแทนที่มนุษย์โลกแล้ว หรือโรงงานหลายๆ โรงงานในประเทศไทย เขาจะใช้หุ่นยนต์ หรือใช้ AI ใช้รีโมทในการยกของรถโฟล์คลิฟต์อย่างนี้นะคะขับไปรับของจากมุมหนึ่งไปมุมหนึ่งของโรงงานเนี่ยเข้าคิวเข้าแถวกันเป็น QC อย่างดีเลย แล้วคนงานก็ตกงาน ฉะนั้นอาจารย์บางทองก็มองเห็นความสำคัญของ AI ของสิ่งที่กำลังพัฒนาเข้ามาสู่โลกมนุษย์อย่างมากมายก็เลยเดือนนี้ขอพักก่อนจะไปเรียนเอาจริงเอาจังนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ตอนนี้ก็อยากจะเชิญ อันนี้เล่าให้ฟังนะว่าจะหายไปอะไรไม่ได้หายไปไหนก็อยากเรียน แล้วก็ถ้าว่างมากๆก็จะไปเรียนดีดพิณอยากดีดพิณนะคะ ตอนนี้หาสมาธิให้ตัวเองมากขึ้น เพราะว่าเมื่อกี้ยิ่งฟังท่านผู้พันโกศลพูดก็ยิ่งบู๊ ก็ยิ่งบู๊ว่าเอาล่ะถ้าทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นภายในปีนี้ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน แต่อาจารย์บางทองก็เชื่อมั่นว่าท่านดร.นิโคลัสคงจะต้องสู้สุดฤทธิ์เช่นกัน และมั่นใจว่าทีมงานของท่านแต่ละประเทศนั้น ก็คงจะต้องสู้สุดฤทธิ์เหมือนกันสู้กับใครคะสู้กับระบบเงินเก่า สู้กับระบบเงินสดเงินเฟียสเก่าที่เขายังไม่ยอมจะไม่ให้มันล่มสลายไงคะเขาไม่อยากให้เงินดิจิตอลขึ้นมานะคะในโอกาสนี้ขอเชิญท่านอาจารย์ท่านสมพรสอนศรีค่ะ เปิดไมค์ทักทายผู้นำแล้วก็สมาชิกของเราได้เลยค่ะแล้วก็เชิญสาวๆทีมงานของท่านคนเก่งขึ้นมาร่วมโต๊ะเสวนากับอาจารย์ปรางทองเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องเรียนท่านประธานรุ่งอรุณมณีโชติท่านผู้พันโกศลนะครับครูโค้ชผู้นำทุกท่านเลยนะฮะที่เข้ามาร่วมประชุมกันนะครับในห้องของเราในวันนี้นะครับก็ขอต้อนรับนะครับในนามของภาคตะวันออกนะทุกท่านเลยนะครับและสิ่งหนึ่งที่วันนี้เนี่ยนะครับเราได้เข้ามาปรับกระบวนการทำงานนะกระบวนการสื่อสารนะครับวันนี้เนี่ยหัวข้อการเสวนาเนี่ยโดยท่านอาจารย์ปางทองนะเป็นพิธีกรดำเนินรายการนะครับหมายถึงอะไรฮะหมายถึงว่าเป็นผู้ที่จะตั้งกระทู้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็พบปะแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะทุกท่านในห้องนี้นะครับก็เตรียมตัวนะที่จะรับเรื่องราวต่างๆนะครับเพื่อไปพัฒนานะครับในกลุ่มในองค์กรในไลน์ของแต่ละท่านเนี่ยเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพนะครับในการทำงานเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะสิ่งแรกๆเลยเนี่ยพวกเราไม่ต้องไปวิตกกังวลนะครับว่าพายของเราเนี่ยจะมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับฟังท่านผู้พันโกศลพูดนะท่านมีความชำนาญในเรื่องนี้พอสมควรจะมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับเป็นไปตามกฎเงื่อนไขนะครับอย่างไรอย่างนั้นนะฮะเราก็คงจะไม่สามารถที่จะกำหนดได้นะแต่วันนี้เนี่ยขอให้กระบวนการ Open Management มันเปิดนะครับอย่างเป็นทางการขึ้นมาเนี่ยนะครับเราทุกคนเนี่ยนะฮะก็จะได้มีความสุขนะส่วนวันนี้เนี่ยนะฮะเรามากันทั้งหมดนะครับขอภาคตะวันออกเนี่ยเรามีคณะทำงานนะครับท่านแรกเลยนะฮะที่อยากให้ทุกท่านนะครับได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับก็ถือว่าเป็นผู้นำต้นแบบนะครับของภาคตะวันออกนะครับที่กลุ่มภาคตะวันออกเนี่ยให้ความรักและเคารพเธอเป็นอย่างมากนะครับเธอก็เข้ามาสู่กระบวนการขุดพายนะครับโดยการแนะนำของเพื่อนๆนะครับแล้วก็เข้ามาเรียนรู้นะครับในสิ่งต่างๆนะครับทุกอย่างเริ่มจากศูนย์เหมือนกันนะฮะวันนี้ก็เป็นรับหน้าที่เป็นเลขาภาคตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้ท่านเลขาเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่เชิญนะทีมงานภาคตะวันออกในทีมของท่านนะที่ได้พบปะแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับก็ขอเรียนเชิญเลขานุการนะครับคุณนาราศิรัตน์นะครับแนะนำตัวแล้วก็แนะนำเพื่อนๆให้กับห้องของเรานะครับได้รู้จักคณะทำงานของภาคตะวันออกในส่วนหนึ่งนะครับที่มีโอกาสได้ขึ้นมา3-4 ท่านนะจริงๆเราพร้อมขึ้นทุกท่านนะครับประธานจังหวัดก็พร้อมนะแต่วันนี้เนี่ย
เวลาจะไม่พอนะฮะเนื่องจากเรามีหลายคนแล้วก็เป็นนักพูดที่ไม่ยอมหยุดเลยนะเวลาเห็นไหมฮะผมพูดเนี่ยนะคนเดียวเนี่ยก็จะกินเวลาไปสักนานแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพบกับเลขานุการของเรานะครับคุณนาราศิรัตน์เชิญครับ เอาอย่างนี้ค่ะ โอเคครับ อาจารย์ ได้ บาง เลย ท ครั อบ ง ได้ แนะ เลย นำเลยแล้วกันเนาะขออนุญาตก็คือมีคุณศรีประคองทองอ่อนเนี่ยรองทูต GCV ภาคตะวันออก แล้วก็ท่านเป็นทูต GCV จังหวัดชลบุรีด้วยค่ะ ท่านเป็นประธานทูต GCV จังหวัดชลบุรีนะคะคุณศรีประคองอ่าน้องค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณสมใจหว่างรัศมีนี่มาแทนคุณนิษฐานะคะพอดีคุณนิษฐาท่านติดภารกิจท่านเดินทางไปธุระก็เลยมีน้องสมใจคุณสมใจหว่างรัศมีประธานทูต GCB อำเภอแกลงระยองนะคะวันนี้ท่านอาจารย์สมพรพาสาวๆที่มีคุณภาพมานะคะมาร่วมโต๊ะเสวนากันในหัวข้อวันนี้ค่ะมันมีแค่2หัวข้อแหละที่กำลังอยู่ในประเด็นที่เรากำลังมุ่งมั่นการทำอยู่ตอนนี้ประเด็นแรกที่อยากจะคุยกันกับทีมงานของภาคตะวันออกก็คือท่านมีเทคนิควิธีการใดในการแนะนำสมาชิกให้มาสมัครภายกับพวกท่านอันนี้เป็นหัวข้อที่น้องท่านหนึ่งที่คุยกันแล้วว่าเขาถนัดเรื่องนี้มากเลยแต่ก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะรอคุณนาราศรีรัตน์มาเนี่ยอาจารย์บางทองสนใจท่านนี้มากเลยอยากให้ท่านนี้มาเสวนากับอาจารย์บางทองก่อนมาคุยเรื่องนี้ก่อนก็คืออยากจะเรียนเชิญคุณสมใจหว่างรัศมีประธานทูต GCV อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะมาบอกเทคนิควิธีการในการแนะนำสมาชิกให้มาขุดพายกับพวกท่านท่านทำอย่างไรถึงได้คนเยอะท่านทำอย่างไรจึงได้ใจสมาชิกนะคะก่อนที่เราจะไปประเด็นที่2คือเรื่องการปักหมุดนะคะเรามาคุยกันเรื่องประเด็นแรกก่อนท่านใช้เทคนิคใดเชิญคุณสมใจหว่างรัศมีค่ะเชิญค่ะสวัสดีคุณท่านศิขวัตรสมิทธิ์สมัทธินะคะรองนักรบ GCV แห่งประเทศไทยนะคะสวัสดีคุณยนัทยืนประโคนครูกล้วยนะคะแล้วก็สวัสดีท่านผู้พันโกศลนะคะสอนพาณิชย์รองทูต GCV แห่งประเทศไทยว่าที่นายกสมาคม PI แห่งประเทศไทยนะคะสวัสดีท่านอาจารย์บรรจงนะคะวงณรงค์นะคะทูต GCV ฝ่ายการศึกษาประเทศไทยนะคะแล้วก็สวัสดีท่านอาจารย์ปางทองนะคะโคตรโยธานะคะรองทูต GCV ภาคตะวันออกนะคะแล้วก็สวัสดีท่านอาจารย์สมพรสอนศรีที่ปรึกษา GCV ฝ่ายการศึกษาทูต GCV ของภาคตะวันออกด้วยนะคะค่ะพี่แน่งนะคะวันนี้ก็จะมาในหัวข้อนะคะที่ว่าเสริมสร้างการประสานงานระดับโลกนะคะโครงการโปรโมทร้านค้ารายวันนะคะเพื่อเสริมสร้างวินัยความสม่ำเสมอและการเติบโตอย่างเป็นระเบียบระบบภายใน GCV จึงได้มีการกำหนดแนวทางปฏิบัติใหม่อย่างเป็นทางการโดยมุ่งเน้นไปที่การโปรโมทร้านค้ารายวันแบบบังคับและการปฏิบัติการตามข้อนะคะกำหนดอย่างครบถ้วนสำหรับทูตทุกคนโครงการนี้สะท้อนถึงยุทธศาสตร์ระดับโลกที่เป็นหนึ่งเดียวซึ่งออกแบบมาเพื่อการมองเห็นเสริมสร้างการมีส่วนร่วมความถูกต้องของข้อมูลส่วนตัวและยกระดับการประสานงานของระบบนิเวศระหว่างสมาชิกพันธมิตรและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดภายใน GCV นะคะนี่คือเป็นการก้าวพื้นฐานในการสร้างเครือข่ายช่วยระดับโลกที่มีระเบียบมีความรับผิดชอบและขับเคลื่อนด้วยประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นมาตรฐานเดียวกับการดำเนินงานนะคะทุกท่านพี่แน่งทำภาคทฤษฎีและก็ปฏิบัตินะคะกับการปักหมุดของพี่แน่งนะคะค่ะพี่แน่งก็มีแนวทางที่คิดของพี่แน่งไว้นะคะว่าพี่แน่งจะขายกุ้งย่างนะคะขายกุ้งย่างแล้วก็ขายอยู่ข้างถนน344ถนนสุขุมวิททางบ้านพี่แน่งเลยนะคะและพี่แน่งก็จะทำป้ายรับด้วยพาย30%พร้อมกับเงินสดอีก 70% นะคะจะทำป้ายซึ่งจะยอมเสียภาษีนะคะกับทางอบต.นะคะพี่แน่งก็จะคิดแล้วนะคะพี่แน่งก็จะติดต่อกับทางผู้ใหญ่กำนันนายกของพี่แน่งด้วยนะคะในระดับตำบลในหมู่บ้านของพี่แน่งนะคะเขาจะมาซื้อของพี่แน่งนะคะและเขาก็จะถามว่าเฮ้ย
เองทำไมรับด้วยพายอันเนี้ยมัน30%ได้ลดค่ากุ้งของเองด้วยเองเอาพายอันนี้มาอย่างไหนเนี่ยแล้วอยากจะสมัครจะทำอย่างไรนี่แหละค่ะพี่แนงมองเห็นการไกลเลยนะคะว่าต่อไปพายเน็ตเบิร์ดจะต้องมาอำเภอแกลงที่อำเภอแกลงเยอะแยะแน่นอนและก็จะเกิดระบบนิเวศแน่นอนค่ะถ้าพวกเรานะคะทุกท่านที่อยู่ในห้องที่นี่นะคะถ้าเราร่วมมือร่วมใจทั้งแบบนี้นะคะเราจะให้สถานีของเรานะคะเขาไม่รู้เลยค่ะว่าเหรียญนี้มาทำให้พวกเราได้มีกินมีใช้แล้วก็ปลดหนี้สินกันนะคะใครไม่มีหนี้สินก็เป็นทรัพย์สินให้กับลูกกับหลานค่ะก็รักเบอร์นะคะรักมากมายเพราะไม่ต้องสักบาทใช้นิ้วขุดนะคะขุดแต่ละวันซึ่งตอนนี้เราจะได้4 วัน1 เหรียญ30 วัน 1 เหรียญแต่เมื่อประมาณปีที่แล้วได้วันละเหรียญตอนนี้พี่แนงปีฝ่านะตอนนี้ถึง360แล้วค่ะนะคะเหรียญพร้อม100 เหรียญด้วยนะคะซึ่งถ้า341เข้ามาก็ของพี่แนงนี่จะเป็นเศรษฐีแน่เลยค่ะแต่พี่แนงบอกแล้วมันมาจริงๆนะพี่ช่วยคนบ้านของพี่แนงให้เขาได้มารู้นะคะการกินกุ้งอร่อยแซ่บและก็ปลาหมึกย่างใส่โฟมร้อนๆกินที่ร้านมีผักจิ้มสดๆให้กินด้วยนะคะมันเป็นอย่างไรและซื้อกุ้งในราคาถูกด้วยนี่แหละค่ะแล้วก็รับด้วยพายเขาจะต้องมาทำกับพี่แนงแน่นอนค่ะพี่แนงก็ขอขึ้นไมค์ค่ะ สุดยอดเลยสุดยอดกับคุณทำท่านอาจารย์สมพรท่านไปค้นหามาจากไหน อ๋อท่านเดินทางมาขอสมัครเองในการประกาศครับพอดีวันนั้นมีประชุมในห้องเทเลแกรมนั่นแหละครับห้องประชุมทุกจังหวัดนะฮะก็ประกาศออกไปนะครับแล้วก็มีพี่น้องกลุ่มที่เข้ามาอยู่ในภาคตะวันออกเนี่ยนะก็ชวนมานะครับหลายท่านเลยทีเดียวนะฮะอาจารย์บางทองเชิญครับ ค่ะคุณแน่งเข้ามาดิฉันไปไม่เป็นเลยค่ะ โอ้เรื่องเพลงไม่ต้องห่วงครับ เรื่องเพลงของพายเนี่ยสุดยอดมากเลยนะฮะท่านนี้ คือ นะครับ จริงๆประเด็นของเราเนี่ยเราจะให้น้องเขาคุยเรื่องเทคนิคการหาสมาชิกแหละพูดภาษาบ้านเราเนาะเขาหาสมาชิกอย่างไรเขาทำอย่างไรในพื้นที่เขานะคะ น้องมา around the world สุดยอดมากเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันจะไปต่อที่ท่านหนึ่งท่านศรีประคองทองอ่อนเนาะท่านศรีประคองทองอ่อนนี่สักครู่หนึ่งคุณนาราศรีรัตน์เข้ามาได้หรือยังคะน้องนาราคะ เลยครับผมบอกว่าเปิดเสียงแล้วเสียงเราเปิดใหม่ครับเข้ามาใหม่ครับ สัญญาณอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับช่วงนี้ เมื่อ ขายู่ สักครู่ ไล นี้ ค่ะอาจารย์สมพรเมื่อสักครู่นี้ดิฉันไปทำที่หายไปเมื่อสักครู่อะค่ะ ไปทำตามที่คุณยิ่งยศบอก คือออกจากห้องเทเลแกรมนี้ไป แล้วก็ไปปิดโหมดไปเปิดโหมดเครื่องบิน 1 หรือ 2 วิแล้วเข้ามาใหม่ ใช่ค่ะใช่เข้ามาใหม่ได้ผลเลยค่ะ ตอนนี้เสียงดิฉันได้ยินทุกคนแล้วโอเค ทุกคนทำตามได้นะคะออกก่อนเพราะว่าจะมีสาวๆอีก2 ท่านเข้ามาคุยกับเรา แล้วเสียงอาจารย์สมพรก็โอเคแล้วถ้าน้องแมวนะคะน้องแมวน้องแมวค่ะน้องแมวเชิญเลยค่ะ ตอนนี้เชิญเลยประเด็นที่เราคุยกันไว้ว่าน้องทำอย่างไรน้องถึงได้คนมาสมัครพายด้วยเยอะแยะมีเทคนิคใดในการไปแนะนำเขาเชิญค่ะเชิญน้องนาราค่ะเอาอย่างนี้ค่ะถ้าสาวๆยังไม่สามารถที่จะพูดคุยกับเราในช่วงนี้ได้ก็ไม่เป็นไรให้น้องได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะท่านสมพรนี่แหละค่ะ ตอนนี้มาเล่าสู่ค่ะเล่าสู่ฟังหน่อยว่าเรายังมีครับในการชวนคนไม่ยากเลยครับนะฮะในการชวนคนเนี่ยเราต้องพาตัวเองเราไปพบปะผู้คนนะฮะเพื่อนเราอยู่ตรงไหนก็ได้ครับทิ้งท้ายด้วยระบบหมดเลยนะฮะอย่าลืมนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราต้องเปลี่ยนเรื่องคุยนะอาจารย์ครับเราต้องเปลี่ยนเรื่องคุยนะฮะเพราะว่าถ้าเราคุยในเรื่องของการชวนคนในภาคปกติเนี่ยเขามองเราเป็นขายตรงนะเขามองเราเป็นขายตรงจริงๆส่วนใหญ่เราต้องคุยในเรื่องของระบบครับว่าวันนี้เนี่ยมีระบบมาให้เราใช้เนี่ย
นะครับ เราต้องศึกษาระบบก่อน ระบบที่จะเป็นคานผ่อนแรงให้กับเรานะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องทำงานหนักไปตลอดชีวิต หรือถ้าเกิดมีระบบนะที่เราใช้ระบบเป็นเนี่ยระบบจะทำให้เราเนี่ยนะมีโอกาสได้พักผ่อน แล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างรายได้นะครับแล้วก็มีโอกาสจะได้สร้างชุมชนนะมีโอกาสที่จะได้เข้าไปสู่กระบวนการในการสร้างคน ให้มันเกิดมีความรู้ทักษะนะครับในเรื่องของยุค AI เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการไปชวนคนนะครับเราไปบอกว่ามาสมัครนะครับนู่นนี่นั่นนะฮะคนจะหนีหมดนะกลัวหมดเลยนะฮะวันนี้เราต้องคุยปรับทุกข์ผูกมิตรก่อนครับอาจารย์ครับคุยไปเรื่อยๆก่อนครับเราต้องสแกนหานะว่าเพื่อนเราญาติเราคนที่เราไปคุยเนี่ยนะเขาต้องการอะไรบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้เขาจะต้องการอะไรเขาไม่ต้องการอะไรยังไงเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรามีความเข้าใจนะครับในเรื่องของพายเนี่ยนะครับสัก50%นะไม่ต้องถึง100%ก็ได้50%ครับที่เราจะสามารถคุยนะครับแล้วก็ดึงเขากลับมานะครับในเรื่องของการตั้งสติก่อนนะครับตั้งสติก่อนในห้องนี้ครับถามว่าวันนี้เนี่ยเรามีระบบที่จะทำให้เรามีรายได้เราจะทำระบบเรียนรู้ระบบนะเพื่อจะทำให้เราเนี่ยนะมีโอกาสที่จะทำงานน้อยลงรายได้มากขึ้นเอาไหมมีโอกาสจะได้พักผ่อนนะหย่อนใจได้ท่องเที่ยวบ้างเอาไหมก็ต้องถามเขาก่อนเขาบอกเอาแล้วมันต้องทำยังไงยังไงก็ต้องมาเรียนก่อนนะเรียนวิธีการสมัครก่อนนะครับเราไม่จับโทรศัพท์เขานะครับเราจะต้องให้เขาจับโทรศัพท์เองนะครับแล้วก็บอกเขานะครับว่าวันนี้คุณจะต้องไปทำ1 2 3 4 5อย่างน้อยคุณต้องมี Facebook นะคุณต้องมีเบอร์โทรศัพท์นะคุณต้องไปตั้งค่าของคุณให้เรียบร้อยก่อนนะครับให้เรียบร้อยก่อนนะฮะเพราะสมัครแล้วเราจะทิ้งเขาไม่ได้เลยนะครับเราจะพาเขาทำ KYC ให้เขาทำเองด้วยตัวเองเนี่ยแล้วเขาก็จะทำเป็นเพราะนั้นหลักการตรงเนี้ยนะเบื้องต้นเลยฮะพอหลังจากนั้นเราก็ให้เขาเข้าห้องประชุมนะเข้าห้องประชุมนะฮะเข้าห้องประชุมอยู่จังหวัดไหนนะอยู่กับใครรู้จักกับใครได้หมดเลยครับทั่วประเทศนะครับอยู่กลุ่มไหนคุยได้หมดเลยครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะเราไม่ใช่ไข่ตรงนะครับเราไม่ใช่คนที่ต้องไปคุมเขานะเขาสนิทกับใครรู้จักใครเนี่ยให้เขาไปคุยกันนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปคุยแล้วเนี่ยคุณเจอปัญหาคุณอย่าเอาปัญหาเหล่านั้นนะครับไปทำให้คุณมีสมาธิที่จะไปต่อไม่ได้นะหมายถึงว่าเวลาไปเจอเพื่อนก็มีปัญหาคนนั้นก็มีปัญหาก็พากันเลิกกันหมดนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรเอากลับมาในห้องของภาคตะวันออกเนี่ยนะเรามีโค้ชครูไปให้คำตอบทุกคำตอบนะเลยปัญหาว่าพายจะโอเพนเมเนจเมื่อไหร่มีคำตอบหมดนะครับคำตอบก็คือว่าติดตามผลงานไปนะครับเหมือนเราปลูกต้นไม้เรารอกินผลไม่ใช่ถั่วงอกนะฮะต้นไม้ที่เรารอผลผลิตเนี่ยเราต้องรดน้ำพรวนต้องรอมันโตนะเหมือนกันครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะคุยกับภาคประชาชนนะเราต้องพาตัวเองไปเนี่ยนะครับให้เขารู้จักเรานะให้เขารู้จักเรานะให้เขารู้จักเราก่อนเบื้องต้นพอหลังจากรู้จักเสร็จแล้วเนี่ยนะเราก็สร้างนะครับสร้างในเรื่องของโลกของเราก็คือโลกของพายให้เขาเห็นนะครับจะเดินจะเหินจะนั่งจะนอนจะคุยอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาบอกว่าขึ้นต้นเป็นร้อยซ้อนนะลงท้ายก็เป็นอะไรก็ว่ากันไปเหมือนกันนะครับขึ้นต้นก็พายตอนจบก็พายนิดหน่อยเดี๋ยวเขาก็ตามเรามาเองครับอาจารย์ครับไม่ทราบว่าในห้องนี้เนี่ยนะครับใครที่ชวนคนยากบ้างครับการที่เราเป็นคนยากเนี่ยแปลว่าตัวเราใจไม่เปิดเต็มร้อยบอกได้เลยครับอันนี้คือหลักการเลยครับอาจารย์ครับหลักการของเขาคือคุณต้องเชื่อพายเต็มร้อยก่อนนะแล้วคุณจะชวนคนได้ง่ายแต่ถ้าคุณเชื่อพายไม่ถึง100%ตัวคุณเองต่างหากครับที่ไม่มั่นใจในการคุยจริงไหมฮะใครก็ได้เจอผมเสร็จหมดแล้วครับไม่รอดนะครับไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยยังเอาโทรศัพท์ไปให้เขาดูนะดูโปรแกรมของเราเลยนะให้เขาดูเลยครับโลโก้เราเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดวันนี้มีโลโก้แบบนี้ในร้านเนี่ยเราไม่ต้องจ่ายเงินเฟียสดีไหมเราสแกนจ่ายกันถ้าเขาเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวชามละ10 บาทนะจ่าย5 บาทแล้วก็จ่ายภาย5 บาทคุณเอาไม่จ่ายระบบเนี่ยมันมีกิ๊กอะเนี่ยแค่นี้เองคุยแค่นี้นะไม่ต้องคุยเยอะคุยแค่นี้โอเคครับอาจารย์ครับประมาณนี้ครับอาจารย์ครับคุณค่ะขอบคุณท่านสมพรมากเลย เชื่อค่ะว่าท่านทำได้ค่ะ เพราะว่าท่านเป็นปรมาจารย์ในเรื่องการบรรยายของประเทศไทยค่ะบางครั้งนี่นะเราก็อยากได้คนเยอะๆเหมือนกันพอพูดไปมันก็สะดุดนะคะทีนี้
น้องนารา เมื่อกี้นี่เห็นอยู่ในห้องอยู่นะคะ ไม่ทราบว่าเปิดไมค์ได้แล้วยัง จริง ๆ แล้วเราเตรียมตัวกันมาอย่างดีเลยนะสาวๆค่ะวันนี้คุยกันเตรียมตัวมาอย่างดีเลย ว่าเราจะคุยอะไรกันแต่พอขึ้นเวทีมา เหลือน้องสมศรีคนเดียว อีกสองท่าน เป็นอย่างไรเนาะเอาอย่างนี้ท่านสมพรค่ะ นักศรีประคอง น้องศรีประคองเข้ามาได้ น้องศรีประคอง หรือยังค่ะน้องศรีประคองเข้ามาได้หรือยังคะ รองประธานภาคน่าจะเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์ผมมันดิ้นอยู่ครับตอนนี้มันกระพริบนะเนี่ยผมก็ต้องใช้สมาธิน่าดูเลยมันกระพริ โอบ เค หน้า คุณ จอ ศรี มัน ประค ช็ อ อง ต ทองอ่อนรองทูต สะกิด ค่ะรองทูต GCB ภาคตะวันออกและทูต GCB จังหวัดชลบุรีนะคะ น้องศรีประคอง คุณนั่งล่ะค่ะ คุณสมใจบางรัศมีนะคะ ตอนนี้ ก็เหลือท่านคนเดียวละค่ะ เหลือท่านคนเดียวจะเป็นนางเอกแข่งกับอาจารย์ปานทองและสองสาวนั้นขึ้นเวทีไม่ได้แล้ว จริงๆแล้วความรู้ที่เราได้เมื่อคืนเนี่ยเนาะได้รับความรู้มาเมื่อคืนเราใช้ยังไง ท่านใช้ยังไงกับการได้เรียนรู้จากห้องที่อบรมเมื่อคืนห้อง GCB นะคะ ท่านมาพัฒนาชุมชนได้อย่างไรนะคะ แล้วนำไปใช้การปักหมุดได้อย่างไรในการประชุมเมื่อคืนค่ะเชิญคุณศรีประคองค่ะ แม่แน่งน้อยหลับค่ะเมื่อคืนเนี้ย เปิดพอฟังแล้วก็หลับค่ะ แต่ว่าก็ขอพูดนะคะ โค้ชแมวเป็นโค้ชที่เก่งมากเลยนะคะ แต่วันนี้ทำลูกศิษย์ได้ นะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้เข้าฟังอะค่ะอาจารย์เข้าแล้วก็หลับนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ทั่วโลกทั่วประเทศเลยนะคะ ที่ต้องการระบบนิเวศนะคะ ในทุกจังหวัด77จังหวัดของเรานะคะ ตอนนี้ต้องการมากกับการปักหมุดนะคะจะต้องปักหมุด แล้วก็ต้องมีร้านค้านะคะ ต้องทำให้โปร่งใสเลยนะคะ คือจะต้องปักให้ตรงจังหวะนะคะ แล้วก็การปักหมุดนะคะ ในแต่ละครั้งก็จะต้องเลื่อนหานะคะ ตั้งแต่ทำขั้นแรกมาเลยนะคะ แล้วก็ตอนที่มันก็มีปัญหาเยอะค่ะพี่แน่งก็เป็นค่ะ ปักหมุดเสร็จแล้วนะคะอำเภอแกลงตำบลทางเฟียนนะคะ พอทำเสร็จแล้วเราก็อยู่จังหวัดระยองอยู่อำเภอแกลงเราก็กดหาเห็นแล้วค่ะแกลงอยู่ตรงไหนนะคะ แต่เราจะต้องเลื่อนหาคือต้องแหวกอะค่ะค่ะอาจารย์เราจะต้องแหวกหานะคะว่าแล้วก็หาไอ้ที่ใกล้ที่สุด แต่พี่แน่งคิดว่านะคะมันยากมากเลยนะคะ เพราะว่าพี่แน่งนะคะ แล้วก็ทุกคนที่อาจจะอยู่ตามซอกตามซอยคือมันจะหายาก แต่ถ้าเราเอาถนนสุขุมวิทหรือว่าถนนที่เป็นสายหลักเป็นเกณฑ์นะคะ และเราก็เอาจุดนั้นเข้ามานะคะ เราก็สามารถที่จะปักหมุดได้เลยนะคะค่ะ ก็ปักหมุดนี่ไม่ยากเลยนะโค้ชแมวเก่งมากแล้วก็ได้สอนทุกวัน นะคะ กับการหาคนก็ ตอนนี้นะคะก็ทุกคนก็เข้ามากันเยอะเหมือนกันนะคะ จากในห้องที่แม่แน่งก็ได้รู้จักนะคะ ก็พากันเข้ามาในห้องของคุณแม่มนอีกห้องนึงนะคะ ห้องนี้ก็จะร่วม30-40แล้วมั้งคะในห้องของคุณแม่มนนะคะ ก็มาปักหมุดกัน ซึ่งมีโค้ชนางอีกคนนึงค่ะที่เป็นฝีมือก็ลองน้องแมวนะคะลองเป็นแบบอยู่ประมาณ 80% แต่โค้ชแมวก็ให้110%เลยค่ะนะคะแต่โค้ชนางก็เก่งมากค่ะ ก็ช่วยในห้องแม่มนได้เยอะเลยนะคะ ส่วนแม่แน่งเองนะคะ ก็สอนใครก็ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แต่หาคนเก่งมากค่ะ ตั้งยอตัวเองนะคะ คือชักชวนคนให้เข้ามาทำได้ค่ะ มีความสามารถด้วยนะคะ กับการที่เราจะชวนใครมา แต่ในภาคที่ว่าจะต้องมาปฏิบัติ ก็จะยกให้เป็นหน้าที่ของโค้ชแมวค่ะ กับโค้ชนางนะคะ ค่ะจะเป็นแบบนี้ในการที่เราจะทำเป็นสเต็ปกันออกมาจ้าค่ะอาจารย์ คืออย่างนี้ค่ะคุณแน่งดิฉันจะค่อนข้างจะติดตามเรื่องจำนวนสมาชิกที่กรอก Google Form ตอนนี้เมื่อวานดิฉันได้ข้อมูลมาจากคุณยิ่งยศนะคะว่ามีคนกรอก Google Form ไปแล้วแค่370กว่าคนก็เลยในใจเนาะทุกคนทุกจังหวัดเลยตอนเนี้ยปักหมุดกันแบบไม่มีย่อท้อเลยไม่มีย่อท้อเลยทั้งชัยภูมิทั้งสุรินทร์101สารพัดทั้งจังหวัด
ทางภาคตะวันออกด้วย แต่ทำไมรายชื่อร้านค้าในประเทศไทยมันถึงไม่ขึ้น เพราะทุกครั้งที่เรากรอก Google Form อะค่ะมันจะลิงก์ไปถึงคุณรูมารีเลย แต่ไปดูรายชื่อในประเทศไทยแล้วอะมันมีแค่300กว่าร้านค้าเท่านั้นไม่เป็นเพราะอะไรคะสมาชิกภายในประเทศไทยที่ปักหมุดมากๆเนี่ยทำไมรายชื่อจึงไม่ขึ้นในในในแพลตฟอร์มที่เรากรอกไปค่ะ คุณศรีประคอง ตอนนี้จังหวัดของท่านเนี่ยค่ะ มีสมาชิกที่ปักหมุดแล้วก็กรอก Google Form แล้วคิดว่ามีประมาณกี่คนคะคุณศรีประคองคุณสมใจ ค่ะอำเภอแกลงเหรอคะก็มีประมาณสัก20มั้งคะ20 คนเองค่ะ เพราะว่าพี่แน่งยังไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพวกที่อยู่ในกลุ่มก็มีพิศวัตนะคะ ก็เป็นผู้กำกับเนี่ยค่ะเขาก็รู้จักคนเยอะ พี่แน่งก็กลับมาเพิ่งจะกลับมาจากฉะเชิงเทราค่ะ เข้ามาได้ไม่กี่วันนะคะ ก็กำลังเตรียมกันค่ะว่าจะทำงานกันค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะเรามีการเลือกร้านค้าไหมว่าร้านนี้ไม่เอาร้านนี้จะเอาอย่างเงี้ยมีการเลือกไหมคะ อ๋อไม่เลือกค่ะไม่เลือกค่ะ แล้วพี่แน่งก็รู้จักพวกที่อยู่ในระดับกำนันเขามีมินิมาร์ทอย่างเงี้ยค่ะ พี่แน่งก็ได้คุยกับเขาแล้วนะคะ แต่ว่าต้องให้ผู้ที่ว่าสถานะเหมือนกันได้มาคุยตลบอีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อาจารย์ ก็แต่พี่แน่งก็ได้ไปคุยกับแม่ค้าด้วยกันนะคะ เป็นแม่ค้าซึ่งแม่แน่งก็ไปขอเขาบอกว่าเจ๊ตรงเนี้ยขอแน่งมาขายกุ้งด้วยได้มาแน่งจะเอากุ้งนิ่มมาขายเขาบอกว่าได้ส่วนเขาเองก็ขายหมูขายไก่เดี๋ยวแน่งก็จะจับเขามาทำพายให้หมดแล้วค่ะพวกแม่ค้าที่อยู่แถวๆเนี้ยนะคะ ก็เราก็จะรับด้วยพายด้วยใช้พาย30%เงินสด70%ค่ะ ก็จะเอาแม่ค้าในตลาดนัดนี่แหละค่ะของแม่แน่งนี่แหละ แล้วถ้าเราก็ให้เขาเข้ากลุ่มนะคะ แล้วก็ให้เขามาฟังรับรองค่ะเขาจะต้องมาทำกับเราแน่นอนค่ะค่ะขอเวลาอีกสักพักหนึ่งค่ะอาจารย์ โอเคค่ะ เราไม่หวั่นใช่ไหมว่าเมื่อไหร่จะเปิดนี่ V23 กำลังวิ่งเข้าสู่หลักชัยแล้วนี่ V23 มาแล้ว เราปักหมุดเรายังไม่ถึงไหนกันเลย อย่างเงี้ยเคยหวั่นไหวไหมคะกังวลไหม ก็ในใจของพี่แน่งคิดว่า77จังหวัดนะคะอย่างของเราตอนนี้ภาคตะวันออกก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ได้ถึงสัก200อย่างเงี้ยแต่ภาคอื่นๆ เขาก็คงจะช่วยเราได้ค่ะเพราะว่ามันร่วมมือร่วมใจกันทั้งประเทศนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านอาจารย์นะคะ เรียนท่านประธานรุ่งอรุณท่านผู้พันโกศลท่านอาจารย์บรรจงค่ะ แล้วก็ขอสวัสดีทูต GCV ทุกท่านนะคะเรียนท่านอาจารย์สมพรสันศรีค่ะค่ะก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะน้องแมวค่ะนางสาวนาราศรีรัตน์ค่ะในนามเลขานุการภาคตะวันออกนะคะต้องขออภัยอย่างสูงค่ะเพราะว่าผิดพลาดนิดนึงในการใช้โทรศัพท์อะค่ะยังไงก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณยุทธนะคะที่แนะนำวิธีการมาได้มาพูดคุยในห้องเสวนาในค่ำคืนนี้ค่ะก็ในการปักหมุดนะคะคือทุกท่านก็ปักเป็นค่ะถามว่าปักเป็นไหมทุกท่านปักเป็นค่ะแต่ในการที่เราจะปักหมุดนะคะเราต้องรู้ก่อนว่าสถานที่ของเราอยู่ที่ไหนเวลาปักหมุดทุกครั้งเราต้องรู้ว่าเราอยู่ที่อำเภออยู่จังหวัดใดอยู่อำเภออะไรแล้วก็อยู่ตำบลอะไรด้วยนะคะว่าที่อยู่ของเราเนี่ยจะตรงกันหรือไม่ในการปักหมุดทุกครั้งเราก็ต้องเข้าไปดูหมุดของเราด้วยนะคะเพราะว่าการปักหมุดนะคะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากด้วยค่ะเพราะว่าทุกอย่างในโลกณปัจจุบันนี้ค่ะเราทำทุกอย่างอะค่ะด้วยออนไลน์นะคะเพราะว่าในปัจจุบันนี้ค่ะออนไลน์สำคัญมาก IT สำคัญมากเลยค่ะเพราะว่าเราจะค้นหาหรือว่าอยากจะรู้สถานที่อย่างไรนะคะเราจะต้องค้นหาเพื่อที่จะหาสถานที่โดยที่เราไม่ต้องขับรถไปหรือว่าดิ้นรนไปหาสถานที่เหล่านั้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ IT มันสามารถที่จะช่วยเราได้ซึ่งในการปักหมุดเนี่ยค่ะข้อมูลของเราต้อง
ถูกต้องนะคะเพราะว่าหากการที่เราลงข้อมูลผิดพลาดแม้กระทั่งชื่อที่อยู่ของเราหรือว่าเบอร์โทรศัพท์แม้กระทั่งการที่เราบอกว่าเวลาเปิดปิดร้านของเราก็เช่นกันค่ะเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากหากเราผิดพลาดนะคะก็จะเกิดทำให้ลูกค้าไปผิดร้านหรือผิดสถานที่การส่งของส่งสินค้าให้กับเราก็ไม่ถึงกับเรามันจะผิดพลาดได้เยอะมากค่ะเพราะว่าทำให้เสียเวลาทำให้เสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นด้วยนะคะซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดในการที่เราจะปักหมุดอะค่ะเราต้องดูข้อมูลของเราให้เรียบร้อยในการปักหมุดแต่ละครั้งเราต้องเตรียมข้อมูลเตรียมที่อยู่เตรียมเบอร์โทรศัพท์ของเราให้เรียบร้อยนะคะการที่ปักหมุดของ PI ก็คือเข้าไปที่ Pi Browser ค่ะเข้าไปที่ Pi Browser เสร็จแล้วก็ไปที่ Pi App นะคะการที่เราเข้าไปที่ Pi App อะค่ะเข้าไปครั้งแรกเราจะต้องเข้าไปที่ Pi App เสร็จก็ไป Manage App ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็ไปแตะที่ Map of Pi ค่ะ Map of Pi พอเราแตะที่ Map of Pi ค่ะจะโชว์หน้าต่างขึ้นมานะคะจะมีรูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปริบบิ้นอยู่อะค่ะอยู่ติดกับลูกศรชี้ขึ้นไปนะคะตัวนั้นเป็นการปักหมุดของเราในการปักหมุดของเราคำว่าหมุดของเราก็คือการปักที่เราจะเข้าในครั้งต่อไปอะค่ะแต่ริบบิ้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะแต่ให้ขึ้นสีม่วงพอหลังจากนั้นเราก็ไปให้รางวัลนิดนึงค่ะก็คือไปแตะที่ดาวให้เกิดขึ้น5ดาวนะคะแตะดาวดวงสุดท้ายเราก็จะได้ทั้ง5ดาวในครั้งเดียวกันเนาะหลังจากนั้นเราก็เข้าไปได้เลยค่ะก็ไป Open App พอ Open App เสร็จนะคะท่านที่ Open App 2 ครั้งนะคะท่านที่เคยปักหมุดมาแล้วจะโชว์แอปหมุดขึ้นมาค่ะเป็นภาพสีเขียวเป็นรูปหมุดสีเขียวแล้วก็มีพายเกิดขึ้นมาด้วยนะคะรูปพายจะเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นหมุดสีฟ้าจะดูตำแหน่งของที่เราปักหมุดไว้ หลังจากนั้นนะคะมันจะมีข้อความขึ้นมาข้างบนเป็นแถบสีขาวนะคะ search for seller or item อะค่ะตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะใส่ในชื่อร้านค้าหรือว่า user ของเราที่เราได้ตั้งไว้ครั้งแรกในการทำประวัติของเราหากเราจำไม่ได้ว่า user ของเราหรือว่าร้านค้าของเราเคยใช้ชื่ออะไรไว้ค่ะเราก็แตะไปที่บวกเซลล์ก่อนนะคะบวกเซลล์เสร็จหลังจากนั้นเราก็สไลด์ขึ้นไปนิดนึงค่ะเราก็จะเห็น user ของเราก็จะเห็นชื่อร้านของเรานั่นแหละค่ะหลังจากนั้นก็แตะลูกศรย้อนกลับนะคะอย่าแตะ Set Search Center นะคะถ้าแตะ Set Search Center เมื่อไหร่เราก็ต้องปักหมุดใหม่ทุกครั้งค่ะแต่ต้องแตะลูกศรย้อนกลับไป1ครั้งนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะเห็นหมุดทั้งหมดที่เราแตะเข้าไปอะค่ะครั้งแรกเราก็จะเห็นว่ามันจะมีช่องสีขาวแล้วก็หลังจากช่องติดกับช่องสีขาวค่ะจะมีแว่นขยายขึ้นมานั่นแหละค่ะเราสามารถที่จะแตะเข้าไปแล้วก็พิมพ์ชื่อร้านหรือว่า user ของเราค่ะพอเราแตะถูกต้องนะคะมันจะขึ้นรูปภาพเป็นชื่อร้านเราแล้วจะมีคำว่า buy ค่ะ BUY ให้เราแตะเข้าไปดูค่ะแล้วก็ดูประวัติของเราได้เลยค่ะนั่นคือสถานที่หรือว่าหมุดของเราจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอยู่ที่ครั้งแรกที่เราปักหมุดค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะดูว่าหมุดของเราถูกต้องหรือเปล่าเราก็ไปแตะกากบาทค่ะกากบาทที่ช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นรูปสถานที่ของเราหรือว่าเป็นรูปร้านของเรานะคะแล้วเราก็แตะกากบาทออกค่ะเราก็ไปขยายนะคะขยายดูว่าพื้นที่ของเราจะใช่บ้านของเราหรือว่าร้านค้าของเราหรือเปล่าค่ะหากไม่ใช่เราก็ไปแตะที่บวกเซลล์ค่ะแต่ที่บวกเซลล์เสร็จแล้วก็เราไปแตะ Set Search Center ใหม่นะคะหลังจากนั้นเราก็มาพิมพ์ข้อความในช่องสีขาวเช่นเดิมค่ะตรงนี้จะเป็น address นะคะเราต้องใส่ไทยเลือกประเทศก่อนค่ะใส่ไทยเสร็จแตะแว่นขยายค่ะใส่จังหวัดค่ะแตะแว่นขยายค่ะแล้วลบก่อนนะคะลบไทยออกใส่จังหวัดเสร็จแตะแว่นขยายแตะแว่นลบจังหวัดออกแตะอำเภอค่ะใส่อำเภอนะคะลบออกแล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ตำบลค่ะหากตำบลของเราหรือว่าสถานที่ชนกับสถานที่อื่นนะคะเราก็ใส่อำเภอหลังต่อจากอำเภอได้เลยค่ะก็จะค้นหาสถานที่ของเราได้ค่ะ
แต่ที่ น้องนาราค่ะที่น้องบรรยายเรื่องการปักหมุดมานี่เข้าใจง่ายมากเลย แต่ว่าตอนนี้ขอถามอะค่ะขอถามว่าที่จังหวัดชลบุรีเนี่ย ตอนนี้ปักหมุดไปได้กี่ร้านค้าแล้วคะ ตอนนี้ที่ภาคตะวันออกนะคะ ที่ปักไว้ก็ประมาณ50 ร้านค้าค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงใน Google Map นะคะ เพราะว่า Google ที่เราได้มาค่ะ เราต้องตรวจสอบค่ะ ตรวจสอบสถานที่ตรวจสอบในแมปที่ทุกคนปักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าในการปักหมุดของแต่ละท่านนะคะจะไม่ตรงกับสถานที่หรือว่าบ้านของตัวเองอะค่ะ หลังจากนั้นพอเราตรวจสอบอะไรเสร็จอะค่ะเราก็จะมาทำ Google Map กันนะคะขอบคุณอาจารย์ หมายความว่าพอหนูให้ไพโอเนียสมาชิกเราปักหมุดเรียบร้อยแล้ว หนูต้องมาตรวจก่อนใช่ไหมตรวจสอบก่อนว่ามันตรงกับบ้านเขาหรือไม่ถูกไหมลูก ใช่ค่ะ แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็ มากรอก Google ให้เขาถูกไหมไม่ให้เขากรอกเอง ใช่ค่ะ โอเค ถึงว่าสิทำไมรายชื่อร้านค้าในประเทศไทยถึงไม่ค่อยขึ้นมา ก็คือผู้นำใส่ใจนี่เองนะคะผู้นำใส่ใจมากเลยเกรงว่าหมุดนี้จะไม่ตรงเนาะทีนี้ตรงนี้นะคะเมื่อคืนเนาะเมื่อกี้หนูเข้ามาไม่ทันเป็นข้อเสวนาข้อที่2ที่เราพูดสับกันไปสับกันมารอสาวสวยนารา รอสาวสวยนารามาคุยด้วยก็คือเมื่อคืนเข้าอบรมการเรียนรู้ในห้องเรียน GCD หนูน้องนาราเนี่ยสามารถที่จะเอาความรู้เมื่อคืนเนี่ยค่ะมาใช้ในการช่วยชุมชนอย่างไรในการปักหมุดคะในการที่เรียนรู้เมื่อคืนนะคะก็คือที่ท่านโค้ชครูได้บอกได้แนะนำนะคะเพราะว่าเราต้องปักหมุดร้านค้าเพื่อที่จะขยายระบบนิเวศต่อไปใช่ไหมคะในการที่จะแนะนำหรือว่าจะให้ร้านค้ามาปักหมุดนะคะก็ได้แค่แนะนำค่ะแนะนำแล้วก็บอกต่อในสิ่งที่ผลลัพธ์ที่เราจะได้ในการปักหมุดค่ะอาจารย์ผมคิดว่ามันการปักหมุดร้านค้าเยอะๆเนี่ยมันมีความสำคัญหรือมีความสัมพันธ์กันกับการเปิดค่า GCV อย่างสมบูรณ์แบบไหมหมายความว่าตอนนี้ใกล้ๆจะขึ้นมา V23 แล้วเนี่ยการปักหมุดนี่มันจะเป็นตัวที่ไปสอดคล้องกับการเปิดค่า GCV 314159ไหมสัมพันธ์กันไหมสัมพันธ์มากเลยค่ะเพราะว่ามันจะเป็นแรงผลักดันที่จะทำให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้พายแล้วก็ใช้พายในโอกาสต่อไปค่ะอาจารย์ทีนี้ขอถามภาคตะวันออกเนาะท่านสมพรและทีมงานอาจารย์บางทองถามว่าท่านมีความหนักใจไหมถ้าหากว่าเป้าของท่านตั้งไว้ที่ 1,000 ร้านค้าหนักใจไหมคะใครตอบแทนก็ได้ค่ะใน3ท่านใจครับอาจารย์ไม่หนักใจครับเราค่อยๆทำกันไปอยู่แล้วครับยังไงก็ถึงครับโอเคงั้นก็สบายใจเนาะเพราะว่าที่ห่วงก็คือมีจังหวัดน้อยเนาะมีจังหวัดแค่7จังหวัดใช่ไหมภาคตะวันออกแล้วก็ถ้าหากว่ามีอะไรก็อยากไปช่วยนะคะท่านสมพรแต่ไม่เป็นไรท่านบอกว่าไม่ต้องห่วงไปได้โอเคงั้นก็ไม่เป็นไรถือว่าการปักหมุดของประเทศไทยเรานั้นตอนนี้อยู่ในขั้นที่เป็นที่น่าพึงพอใจเพราะได้รับคำตอบจากน้องนาราว่าถึงแม้ว่าจะปักหมุดไว้เยอะแล้วเพียงแต่ยังไม่กรอก Google พร้อมที่จะนำส่งไปสู่ส่วนกลางเท่านั้นเองโอเคงั้นก็สบายใจได้นะคะทีนี้น้องนาราจริงๆแล้วน้องเป็นคนที่ภาคใต้ใช่ไหมคะที่คุยกันน้องเป็นคนภาคใต้แล้วมาเป็นเลขานะคะมาเป็นเลขาที่ภาคตะวันออกนี้มีความคิดยังไงคะถึงได้มีน้ำใจที่จะมาช่วยภาคตะวันออกขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณในคำถามที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะค่ะก็ได้เข้ามาภาคตะวันออกนะคะถามว่าเป็นคนรู้จักไหมภาคตะวันออกก็แค่เคยไปเที่ยวชลบุรีเนาะแต่ไม่เคยได้สัมผัสว่าภาคตะวันออกมีกี่จังหวัดจากการที่ได้เจอท่านอาจารย์สมพรไม่ได้เจอตัวจริงนะคะเจอแค่เสียงค่ะในกิจกรรมหนึ่งค่ะก็ขออนุญาตไม่เอ่ยนะคะค่ะเคยความผูกพันแรงผลักดันค่ะความรักความสามัคคีที่ท่านพูดเสมอค่ะแล้วก็
สินเสมอกันค่ะที่ได้มาเจอได้มาร่วมงานกับท่านนะคะหนูคิดแค่ว่าไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนค่ะเราทำทุกอย่างด้วยใจค่ะเราก็คือคนที่เป็นคนของกันและกันนะคะอาจารย์ที่เรามีความเสมอภาคกันช่วยเหลือได้ทุกที่ด้วยใจทำด้วยใจโดยที่ไม่ต้องการผลตอบแทนสิ่งที่ได้รับที่สุดก็คือบุญที่เราได้100%อยู่แล้วค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ ซาบซึ้งมากเลย คนที่ไหน คนที่ไหนก็ช่วยกันได้จริงๆมันเป็นเรื่องนั้นจริงๆเลยค่ะอยู่ที่ไหนเราก็ช่วยกันได้อยู่ที่ภาคไหนเราก็ช่วยกันได้เราก็เป็นคนไทยเป็นคนพายเหมือนกันรักกันแล้วก็ต้องช่วยเหลือกันแล้วก็จะนำพาพายไทยแลนด์ของเราไปสู่จุดหมายปลายทางที่สง่างามและอุดมสมบูรณ์ได้ทุกๆคนทุกที่เลยขอบคุณน้องนารามากๆเลยนะคะตอนนี้คุณศรีประคองทองอ่อนจะขึ้นเสวนากับเราได้หรือยังเนาะวันนี้ได้เจอกับน้องศรีประคองก่อน ได้ เพื่อนเลยนัดกันวันได้ไหมคะ ไม่น่าได้ครับท่านอาจารย์ครับไม่น่าได้ก็คงจะประมาณนี้เพราะน้องแจ้งอยู่ข้างล่างแล้วนะเครื่องคงน่าจะมีปัญหาเอาไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวน้องได้ขึ้นแน่ๆครับผม โอเค ขอบคุณท่านอาจารย์สมพรมากค่ะดูแลทีมงานดีมากเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเราก็เหลือกันอยู่3-4 คนนี่แหละทีนี้มันก็จะมีหัวข้อหนึ่งที่อาจารย์บางทองอยากคุยด้วยมากเลยเนาะเผื่อว่าหัวข้อนี้จะทำให้สมาชิกที่อยู่ห้องนี้ได้รับรู้แล้วก็คิดตามเราไปด้วยเอาตัวนี้ถามอาจารย์สมพรดีกว่าเนาะอาจารย์สมพรเป็นหัวข้อที่คิดขึ้นมาได้เมื่อสักครู่นี้เพราะว่าเรามีเวลาเหลืออยู่ตั้ง15นะ มีเวลาเราเหลืออยู่ตั้ง15 นาทีเรื่องอะไรจะปล่อยโอกาส น้อยไปเปล่า15 นาทีน้อยจังนะว่าเราคุยกันนี่ไปครึ่งชั่วโมงได้ เชิญครับอาจารย์ครับมีคำถามใดบ้างครับเพื่อพี่น้องจะได้ฟังไปด้วยครับ คำถามที่อาจารย์บางทองแบบอยากรู้จริงๆนะอยากรู้จริงๆแหละค่ะว่า ครับ ตอนนี้อะค่ะอาจารย์ท่านเตรียมผู้นำในภาคตะวันออก เตรียมสมาชิกในภาคตะวันออกอย่างไร ในขณะที่กำลังก้าวเดินเข้าไปสู่เวอร์ชั่น23ที่จะเกิดขึ้นวันที่15นี้ ท่านเตรียมอย่างไรคะ ขอบคุณมากฮะขอบคุณกับคำถามนะฮะทุกท่านครับการเตรียมเราต้องเตรียมบุคลากรในเรื่องของความรู้นั่นแหละนะฮะแล้วเราก็ใช้หลักการในเรื่องของการขยายงานของเราเนี่ยนะออกไปให้ถึงชุมชน เพราะฉะนั้นการขยายงานเนี่ยผมออกมาทำงานกับทุกวันนะไปจัดมีตติ้ง3 คน5 คน10 คนนะครับก็จัดเพื่อทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับระบบนะผมใช้คำว่าระบบนะฮะผมจะไม่ใช่ว่าเหรียญพายนะผมใช้คำว่าระบบ เพราะว่าวันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะครับยังอ่อนเรื่องของระบบนะผมต้องยอมรับนะฮะเพราะว่าระบบเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนโดนกันเยอะนะฮะโดนในเรื่องของการช่อฉนกลโกงนะครับโดนกันซะจนขยาดนะฮะบางทีเนาะนะฮะแต่คนที่เขามีความเชี่ยวชาญชำนาญเนี่ยเขาไม่ขยาดนะเขาไม่ขยาดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมเนี่ยนะฮะเราเตรียมคณะกรรมการแต่ละจังหวัดทีนี้เราได้ตั้งคณะกรรมการของจังหวัดขึ้นมาเนี่ยครบทุกจังหวัดละในภาคตะวันออกแล้วก็มีคณะทำงานของแต่ละจังหวัดเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นละนะครับเริ่มเกิดขึ้นแล้วครับอาจารย์ครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะมีตั้งแต่คณะประธานจังหวัดนะครับรองประธานจังหวัดเลขาจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นรองประธานจังหวัดเลขาจังหวัดเนี่ยทุกอย่างจะต้องขึ้นมาอยู่ในระดับภาคคือทุกอย่างจะต้องเชื่อมต่อแต่ในการเชื่อมต่อของกระบวนการทำงานเนี่ยต้องเรียนรู้นะครับกับส่วนกลางนะเรียนรู้จากส่วนกลางแล้วส่วนกลางเนี่ยก็รับเรื่องราวจากข้างบนนะข้างบนหมายถึงทีมงานของคุณลุงอรุณนะฮะประธานของเรานะฮะกับท่านผู้พันโกศลอาจารย์บรรจงความรู้ต่างๆเหล่านี้จะถูกถ่ายทอดออกไปที่ภาคก็ลงจังหวัดก็ลงอำเภอตำบลนะฮะไปแบบนี้เพราะฉะนั้นกระบวนการการเตรียมงานของเราเนี่ยนะครับแน่นอนเหลือเกินครับเราใช้ทั้งพื้นที่นะครับพื้นที่หมายถึงว่าภาคสนามลงพื้นที่จากคนในพื้นที่อย่างแม่นางน้อยเนี่ยเราได้คนในพื้นที่เลยเพราะผมบอกกับทุกคนเสมอว่านะครับเหมือนที่ท่านเลขาพูดเมื่อสักครู่นะเราทำงานด้วยความรักเราทำงานด้วยความจริงใจเราทำงานด้วยความซื่อสัตย์นะผมบอกกับทุกคนว่าวันนี้เนี่ยนะเราทำงานด้วยความซื่อสัตย์เนี่ยเราจะไม่มีการก้าวก่ายงานกันนะสังเกตไหมครับเราจะไม่มีการก้าวก่ายงานกันเพราะอะไรครับเพราะการที่เรารับมอบหมายนะครับรับมอบหมายแปลว่าคนที่รับมอบหมายที่เราให้รับงานเนี่ย
ถ้าเราไม่เชื่อใจเขาเราจะให้เขารับงานได้ไงจริงไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้เขารับงานเขาทำงานนะแปลว่าเขาต้องมีความสามารถนะที่จะเดินงานได้นะครับแบบนี้เป็นต้นนั่นหน้าที่ของเราเนี่ยในการที่จะลงคอยดูแลช่วยเหลือนะครับเหมือนครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของผมเนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่นนะผมขอย้ำนะฮะจะไม่เหมือนคนอื่นนะฮะจะไม่ได้มีการสั่งการครับทุกอย่างทำด้วยใจเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการสร้างระบบนิเวศการสร้างระบบพายเนี่ยนะครับถ้าเราศึกษาให้ดีเนี่ยมันเป็นการสร้างสิ่งแปลกใหม่นะสิ่งแปลกใหม่นะแต่จริงๆมันสิ่งเดิมมาแหละแต่มันเป็นสิ่งแปลกใหม่ตรงไหนรู้ไหมครับมันแปลกใหม่ตรงที่ว่าวันนี้เนี่ยคนไทยเนี่ยผ่านการใช้ระบบแบบนี้มามากมายเลยนะมีทั้งช่อฉนกลโกงจริงไหมเยอะมากมายเลยนะแต่วันนี้เนี่ยพอเจอของจริงๆอ่ะกับกลัวนะกับคิดมากว่ามันจะจริงไหมถามวันนี้การที่เราเข้ามานั่งเรียนรู้เรื่องของระบบเราเสียตังค์ไหมครับไม่เสียครับนอกจากคุณไปเทรดอันนั้นคุณต้องเสียนะคุณต้องเรียนการทำเงินประตูเงินคุณต้องเสียแน่เพราะต้องมีค่าใช้จ่ายแต่วันนี้ในการเรียนรู้เรื่องการติดตั้งระบบพายการเรียนรู้หลักนิติของการบริหารงานบุคคลเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยวันนี้เราเรียนกับคุณลูมารีเราเสียตังค์ยังครับถามว่าวันนี้เนี่ยถ้าเป็นกศนคุณต้องจ่ายตังค์แล้วนะอาจารย์บางทองถูกไหมผมถูกไหมฮะถ้าวันนี้เนี่ยการลงทะเบียนเรียนค่าหน่วยกิจของคุณเนี่ยเอาแค่การศึกษานอกโรงเรียนคุณเสียตังค์ไหมครับเสียแล้วนะจริงไหมครับถ่ายรูปมั่งนู่นนี่เสียตังค์แล้วนะแต่วันนี้เนี่ยเราเรียนในเรื่องของกระบวนการเชื่อมต่อทุกมิติเนี่ยไม่ได้เสียตังค์นะถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่ไม่เสียตังค์เนี่ยเราจะไปยืนคุยที่ไหนก็ได้ครับคุยกับทุกคนที่ไม่เห็นด้วยก็คุยได้ครับเพราะเราไม่ได้ไปเรียกเก็บตังค์เขานะมีคำถามกับเขาได้เลยว่าผมเก็บตังค์คุณไหมครับคุณมานั่งฟังเนี่ยฟรีนะฮะไม่ได้เสียตังค์เลยนะฟังแล้วขอให้คุณเกิดนะคิดตามเราด้วยว่าถ้าวันนี้เนี่ยคนอื่นเขาใช้พายกันหมดแล้วคุณไม่ได้ใช้เอาในห้องนี้ก็แล้วกันนะวันนี้คนที่เชื่อไม่เชื่อเนี่ยถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ยคุณหลุดออกไปคุณไปขยี้พายในระบบโทรศัพท์คุณทิ้งนะแล้ววันหนึ่งที่เขาใช้ได้แล้วคุณใช้ไม่ได้คุณอย่าลืมนะครับว่าการ KYC หมายถึงคุณได้ยืนยันตัวตนกับมนุษย์หุ่นยนต์ AI ไปแล้วบัตรประชาชนคุณถูกใช้ไปแล้วนะครับวันนี้คุณจะมาใช้บัตรประชาชนในการทำครั้งที่2โคตรยากเลยผมจะบอกให้คุณตกนรกไม่มีวันผุดเกิดเลยนะผมจะบอกให้จริงๆนะใครจะเชื่อผมเนี่ยบันทึกคำเสียงของผมไม่ได้เลยว่าวันนี้คุณ KYC แล้วคุณเลิกขุดไปจะด้วยเหตุผลประการใดก็สุดแล้วแต่คุณนะวันข้างหน้าเขาเพื่อนเขาใช้กันเห็นเขาใช้เงินกันเห็นเขานู่นนี่กันแล้วคุณจะกลับมาสมัครใหม่เนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะได้แล้วนะครับมันไม่น่าจะได้นะคุณจะต้องร้องขอซัพพอร์ตคุณต้องคุยกับหุ่นยนต์นะคุณต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่องนะแล้วคุณคุยกับเขารู้เรื่อง การนี้นะโอเคนะครับผมเล่าให้ฟังเฉยๆนะในเรื่องของการที่เราเปลี่ยนเส้นทางโดยใช่เหตุเพราะนั้นหลักการของกระบวนการสร้างคนเนี่ยเราต้องสร้างด้วยความรักครับผมขอย้ำเลยนะผมพูดเสมอครับทุกห้องที่ผมพูดเลยครับอาจารย์ครับอาจารย์บรรทองครับความรักความสามัคคีความมีเมตตาวันนี้เนี่ย3 สิ่งนี้ครับมันจะเป็นเกาะเพชร7 สีมณี7 แสงป้องกันเลยแล้วผมก็พูดต่อไปอีกว่าวันนี้เรารอใครครับเรารอให้ใครมาช่วยเงินเราเหรอครับเรารอให้ใครมาช่วยเราผมถามก่อนนะใครจะช่วยเราครับผมถามว่าวันนี้เนี่ยถามก่อนนะวันนี้คุณรอ 4,000 ใช่ไหม 4,000 หมดแล้วจะมาอีกไหม 4,000 ถ้ามาอีกแสดงว่าเรากำลังจะเป็นหนี้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเรากำลังจะเป็นหนี้เพิ่มขึ้นเมื่อมันเป็นหนี้เพิ่มขึ้นทุกคนจะต้องปลูกผักปลูกหญ้าปลูกมันปลูกอ้อยปลูกถั่วปลูกงาไปใช้หนี้เขาอีกใช่หรือเปล่าครับนี่คำถามผมนะใช่หรือเปล่าครับผมถามว่าวันนี้นะสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันจะพึ่งใครไม่ได้แล้วครับมันต้องหันกลับมาเอาชาวบ้านเอาผมมาผูกกันนะถ้าไม่มีผมก็ไม่เป็นไรไปปลูกผมซะแล้วก็มาผูกหัวรวมกันซะรวมกันเอาสมองอันน้อยนิดที่มันมีอยู่เนี่ยที่มันประเสริฐเนี่ยนำมาวางเรียงกันแล้วคุยกันฉันจะเป็นตำบลฉันจะเป็นอำเภอฉันจะเป็นการที่มีตำแหน่งฟังให้ดีนะครับไม่ได้เสียเงินไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวแล้วไม่ต้องกลัวติดคุกถ้าคุณไม่ไปเก็บเงินเขาถ้าติดคุกเนี่ยเอาสมพรไปเดี๋ยวไปเข้าแทนให้มีข้อแม้ว่าคุณอย่าไปเก็บเงินเขานะคุณอย่าไปเรียกเก็บเงินเขานะการไปบอกเขาให้เขาติดตั้งระบบเพราะเขามีโทรศัพท์อยู่แล้วจริงไหมฮะโทรศัพท์ขุดแล้วก็วางไว้ขุดแล้วก็วางไว้แล้วก็มาเป็นคณะกรรมการมาเรียน
วันนี้ผมถามหลายคนเลยผมถามว่าวันนี้คุณเรียนกศนไปเพื่ออะไรนะโอ้ยตอนนั้นฉันไม่มีโอกาสได้เรียนฉันจนแต่ตอนนี้ฉันอยากเรียนไปทำไมครับอาวุธไปทำไมครับสมัครงานเห็นไหมครับทุกคนต้องการอาวุธจบกศนไปต่อปริญญาตรีนะไปต่อปริญญาโทไปต่อปริญญาเอกเพื่ออัปเกรดตัวเองเพื่อมีรายได้1 2 3 4 5ท้ายที่สุดลูกจ้างครับ ลูกจ้างครับ เห็นไหมลูกจ้างครับ ลูกจ้างเขาขึ้นเงินเดือนให้กับเราปีละ100%ไหมใครลองตอบผมได้สักคนไหมครับว่าการเป็นลูกจ้างในโลกใบนี้เขาขึ้น เงินเดือนให้คุณ100%มีไหมครับไม่มีขั้นบันไดในการขึ้นอาจารย์ขอโทษนะอาจารย์บางทองเป็นข้าราชการ ผมก็เป็นข้าราชการอดีตนะฮะตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วลาออกมา30 ปีแล้วเอาละสิ่งที่ผ่านมามันเป็นเช่นนั้นจริงไหมครับแต่วันนี้ในการติดตั้งระบบพายเนี่ยไม่ได้เป็นลูกจ้างใครไม่ได้เป็นลูกน้องใครพูดภาษาชาวบ้านไม่สุภาพอย่ากดกันนะครับเฮ้ยไม่ได้ไปขี้ข้าใครนะครับนะไปขี้ข้าตัวเองนี่แหละนะกดขุดนะกดขุดเนี่ยโทรศัพท์ผมพังไปหลายเครื่องแล้วนะสั่งจอมาเนี่ยจอกระพริบนะวันนี้บรรยายห้องไหนไม่ได้เลยนะครับใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับฝากด้วยนะครับใครที่อยู่ห้องไหนแล้วเขาเรียกอาจารย์สมพรบอกเลยนะครับว่าโทรศัพท์มันช็อตครับทัชสกรีนช็อตครับมันแจ้งเลยครับมันกระพริบนะฮะโอ้ยมันเสียอารมณ์มากเลยนะเป็นไงว่าอาจารย์ครับในการที่เราจะดำเนินการที่ผมบอกอาจารย์ว่า1,000 ล้านค้าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับเพียงแต่มันยากเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปทำมัวแต่นั่งอยู่ไม่ได้ออกไปทำมันจึงยากนะถ้าออกไปทำเหมือนท่านด็อกเตอร์ศาสตราจารย์นะที่ออกไปทำเนี่ยไปจัดประชุมกันกับพ่อรุ่นเนี่ยครับการทำงานเขาไม่ยากเลยครับเพราะอะไรครับเพราะเข้าถึงคนแล้วคนก็เข้าถึงเราเมื่อเราเข้าถึงคนเข้าถึงเราเนี่ยเราจะได้คุยเรื่องพายนะของเราพายนะขออนุญาตนะครับพายนะครับพายสำหรับคนมีบุญนะที่จะพายไปรับสิ่งดีๆนะฮะรับโชครับวาสนาเมื่อ Open Manage เปิดทุกท่านครับถ้า Open Manage มันเปิดเหรียญ1 3 1 4 1 5 9เราโคตรโชคดีไหมเอาใครว่าโคตรโชคดีเรากดหัวใจตัวเองหน่อยโอ้มันโคตรโชคดีเลยอะนะ3 1 4 1 5 9เสร็จเราแล้วถ้าเกิดมันไม่ถึง3 1 4 1 5 9มันได้สักครึ่งนึงอะมันโชคดีไหมผมถามมันโชคดีไหมครับที่เราได้เหรียญมาฟรีๆแต่มันสามารถกินก๋วยเตี๋ยวได้มันสามารถไปซื้อขนมนมเนยได้หลายคนที่ผมเคยไปบรรยายเขาบอกอาจารย์นะทำไมจะต้องมีกฎเกณฑ์สร้างคนเท่านั้นเท่านี้นะมีการอัดเทปผมมาไปนู่นนี่นั่นหลายคนเลยนะไม่เอ่ยชื่อนะอาจารย์ได้พูดอะไรผมถามเลยครับวันนี้เนี่ยใน100%คุณนั่งขุดอยู่คนเดียวในประเทศไทยอ่ะนะผมถามว่าคุณจะไปคุยกับแมวที่ไหนครับคุณจะไปซื้อขายกับใครครับในประเทศไทยถามก่อนนะถามก่อนนะทั้งประเทศไทยมีคุณนั่งขุดอยู่คนเดียวแล้วคุณก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะมา3 1 4 1 5 9นะผมถามหน่อยฮะนะครับวันนี้แล้วที่ผมบอกคุณต้องการเอาคน20% 30% 50%ไปต่อรองกับการเมืองเลยไม่ใช่ไม่เกี่ยวครับก็คือคน20%ใน100 คนเนี่ยก็ค่ากับแก20 คนใช้กันก็จบแล้วไงไม่คนอื่นไม่เกี่ยวนะ20 คนในห้องเนี่ยเรียงมาเลยเนี่ยเลข1ถึงเลข20เนี่ยผมไปกินก๋วยเตี๋ยวผมจ่ายพายได้ผมก็มีความสุขแล้วถูกไหมแล้วคุณมาซื้อไก่คุณเอาพายมาจ่ายค่าไก่ผมไม่กินก๋วยเตี๋ยวคุณเนี่ยมันก็เจอกันเนี่ยคือนิเวศฝากไปบอกคนที่ด้อยค่าปลามากเดี๋ยวมึงเข้าใจหรือเปล่าสิ่งที่เราคุยกันถามว่าวันนี้ผมนั่งขุดอยู่คนเดียวผมจะไปแลกข้าวแลกปลากับแมวที่ไหนครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพูดแล้วมันก็มีนะบางทีเพราะเราเจอมาเยอะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นกระบวนการเหล่านี้ถ้าวันนี้ใน100 คนมี20 คนซื้อขายแลกเปลี่ยนไอ้80 คนไม่ใช้ก็เรื่องของม.จริงไหมครับไม่มาก็เรื่องของม.ไม่เกี่ยวกับก.จริงไหมฮะนี่คือหลักการอาจารย์ปางทองจ๊ะหมดเวลาหรือยังบอกแล้วเนี่ยถามเรื่องนี้ไปเลยนะผมบอกแล้วไงครับชอบใจ20%เนี่ยมันจะเป็นคนอาจารย์ครับต่อยนิดนึงฮะไอ้20%ที่มันกินก๋วยเตี๋ยวซื้อไก่ซื้อไข่นะครับเดี๋ยวไอ้80 คนมันก็หน้าโปเลียนมาอาจารย์ว่าจริงไหมทุกคนในห้องนี้เห็นด้วยไหม20 คนเขากินก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องจ่ายเงินเสียเดี๋ยวมันก็เข้ามาแล้วมันเกี่ยวกับกฎหมายไหมไม่เกี่ยวก็พอใจที่จะซื้อขายกัน100 คนเกี่ยวกันไหมครับไม่เกี่ยวเลยนะครับแต่มันเกี่ยวตรงที่ว่าเราไม่สามารถไปกดตู้แล้วเอาเงินสดออกมาได้นะครับเพราะกฎหมายบ้านเรามันยังไม่เปิดจริงไหมผมพูดถูกไหมเนี่ยเพราะกฎหมายยังไม่รองรับแต่วันนี้ระบบที่เราคุยกันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แล้วเพราะสมัยก่อนไม่ต้องมีตู้นะแม่ผมเอาไข่ไปแลกไก่
นะเห็นไหมเอาควายไปเลี้ยงแล้วก็เอาลูกแบ่งกันมันก็เกิดขึ้นแล้วไม่ต้องซื้อด้วยนะควายที่บ้านผมมา100 กว่าตัวนะไม่ได้ซื้อเลยเขาเอาตัวเมียไปนะแล้วก็เอาลูกแบ่งกันเตี่ยกับแม่ผมเลี้ยงควายเป็น100 ตัวเนี่ยนะผมเนี่ยเป็นคนเลี้ยงควาย100 ตัวทำไมครับเขาเอาแม่ควายไปครับนะแล้วพอมันท้องเสร็จพอออกลูกมาก็แบ่งลูกกันก็เอากลับมานี่เขาทำกันแบบนี้นะสมัยก่อนนี่เล่าให้ฟังนะในห้องนี้ใครอาจจะยังไม่เคยเลี้ยงควายเหมือนผมนะผมเป็นคนเด็กเลี้ยงควายจากควายตัวเดียวนะมีควายเป็น100 ตัวครับเพราะอะไรครับพอมันตกลูกมาก็แบ่งกันแบบนี้อันนี้คือหลักการเพราะนั้นในอดีตขึ้นมาเนี่ยนะครับมันไม่ได้ใช้เงินซื้อแบบนี้ตอนนี้นะอยากได้หน่อยก็ใช้เงินจนไม่รู้จักนะสิ่งที่แลกเปลี่ยนกันแบบนั้นเพราะนั้นระบบของเราเนี่ยเขาเลยตั้งสมมุติฐานขึ้นมาแลกเปลี่ยนกันคนที่พัฒนาเรื่องเหรียญนะโดยเฉพาะดร.นิโคลัสเนี่ยเขาจะเป็นเจ้าพ่อเหรียญเจ้าแม่เหรียญเขาจะเป็นในกระบวนการสร้างระบบนิเวศอย่างไรกันมันอยู่ที่สมองของเขากลไกของเขาว่าวันนี้เขาจะทำยังไงนะเอามาเชื่อมต่อกันยังไงเพราะเขาเก่งอยู่แล้วเขาขั้นเทพมหาเทพอยู่แล้วจริงไหมเขาหลับตาเขามองแต่เราตามเขาไม่ทันหรอกแต่พยายามจะต้องตามไม่ทันนะเมื่อเราตามทันเราก็จะรวยครับเมื่อตามทันเราก็จะรู้ครับพอรู้เสร็จแล้วเราจะสร้างชุมชนได้อย่างปลอดภัยครับนะส่วนวันนี้ไอ้80 คนน่ะที่งงแงงนะอย่างคนอย่างนี้อยู่เดี๋ยววันหน้าก็มาขอกินก๋วยเตี๋ยวก็20ก็จะเป็น21 คนนะเดี๋ยวมาอีกก็จะเป็น22 คนแล้วก็เป็น100%จริงไหมนี่คือการสร้างระบบนิเวศซึ่งอาจารย์บรรจงพูดตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้เนี่ยคือการสร้างระบบนิเวศครับนะไม่ใช่โอ้โหไปนั่งขุดคนเดียวทั้งประเทศไทยถามเธอมอจะไปซื้อกับกองที่ไหนนะโอเคครับอาจารย์ครับเดี๋ยวจะหมดเวลาครับอาจารย์สรุปเลยครับอาจารย์ปางทองขอบคุณมากครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลยผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับหากเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องอ่องชาแนลและแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง Everything ไว้อีกช่องทางด้วยหากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PyBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ